เบื้อง300 บาทอนุโมทนาบุญกับคุณประวันรัตน์ลอยอินทรัตน์ได้ครอบครัวเทพื้นศาลา2 เมตร600 บาทอนุโมทนาบุญกับคุณประวันรัตน์ลอยอินทรัตน์พร้อมครอบครัวเป็นเจ้าภาพหลอดไฟ2 หลอด400 บาทแม่กิมเองกวิททำรงพร้อมครอบครัวถวายหลอดไฟ3 หลอด600 บาทคุณสุภาพรสงวนศิลป์คุณกัญญาพัฒน์สงวนศิลป์หลอดไฟ1 หลอด200 บาทแม่วันดีลงพลพร้อมครอบครัวปูกระเบื้อง300 บาทคุณกันภักยารัตนวราหะคุณภักยีรารัตนวราหะบริจาคหลอดไฟ1 หลอด200 บาทคุณพานุเดชคุณสาลิกาสุรนาถพร้อมครอบครัวถวายหลอดไฟ1 หลอด200 บาทคุณสมศักดิ์คุณแม่สากรจำปาพร้อมครอบครัวถวายหลอดไฟ1 หลอด200 บาทนะครับก็อันนี้อนุโมทนาบุญนะครับสำหรับคณะสัตยาติโยมสาธุชนทุกท่านบุญใหญ่สักใหญ่ก็ขออนุโมทนาการเทศในคืนวันนี้นะครับในคืนวันนี้อนุโมทนาเจ้าภาพการเทศในคืนวันนี้คืนวันที่3แล้วก็ขอเดินเชิญมาประเคนตัวนี้นะครับก็สำหรับต้นการเทศนะครับก็ขออนุโมทนาบุญดังต่อไปนี้ครับและคืนนี้อย่าลืมเนื่อมาประเคนด้วยถ้ามาประเคนมาได้เลยครับก็มีนางสาววลัยพันโยธาราช 1,000 บาทนางสาวอรวรรณวงเล็บปี้หนูโยธาราช 1,000 บาทคุณบุญเลิศคุณคำมูลแสนคำ 1,000 บาทท่านร้อยตรีพิชัยคุณจุธามาศพับพุ่ม 1,000 บาทคุณสุพินศักดิ์รุ่งพงษากุล 1,000 บาทคุณธนากรคุณจันเพ็ญสุราตะโก 1,000 บาทคุณจินดาคุณพิสันอุทัยคุณสีทนคุณปฐมชัยชนะ 1,000 บาทแม่คำออนชัยวัน 1,000 บาทคณะศรัทธาจากคลื่นวิทยุ104ธรรมะสู่ใจเพื่อสันติภาพและ 96.0 วัดพระธาตุดอยสุเทพ900 บาทนะครับพร้อมกับคณะศรัทธาหมู่ที่8บ้านสันขยอมเนี่ยนะครับก็คืนนี้เนี่ยยอดจะมาคืนนี้ไปเรือมาประเคนเนี่ยตามที่เอ่ยนามมงคลนี่นะตอนนี้ขึ้นเอาไปทางสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์และ 96.0 เมกะเฮิรตซ์นะครับก็ขอนำเรียนนะครับท่านที่ได้ประกาศเจ้าภาพประเทศคืนนี้เมื่อได้เวลากลับมาร่วมพิธีคืนนี้ตั้งแต่6 โมงแรงเป็นต้นไป6 โมงแรงนี้มาร่วมทำวัดสวดมนต์แมลงกับพระเจ้าพระสงฆ์ที่อยู่ยะถาสันติกรรมต้อมทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ที่อยู่วัดสักยอของเฮาได้กลับมาประเคนกันเทศในภาคค่ำกลางคืนตั้งแต่เวลาทุ่มเกินเป็นต้นไปซึ่งเราจะได้รับฟังพระธรรมเทศนานะครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับสำหรับที่คณะสัตยาติโยมสาธุชนทุกท่านซึ่งหลังจากที่เราได้ก่อสร้างห้างแปลงศาลาปฏิบัติธรรมนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้มีการแปลงไปหลวงพอแปลงไปหลวงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้เปิดโอกาสเป็นศาลาปฏิบัติธรรมในการที่จะได้เรียนเชิญทางหน่วยงานราชการทางภาครัฐและเอกชนที่เพิ่นจะได้มาปฏิบัติธรรมในแต่ละวันเพราะว่าท่านอาจารย์พระครูประหลัดดร.กิตติพงศ์กิตติโสพโนท่านเป็นพระวิปัสสนาจารย์ที่สอนการปฏิบัติธรรมมือแก่โดยงานราชการต่างๆสวัสดีครับสาธุโอกาสะนะครับโดยเฉพาะก็มีทางภาครัฐเอกชนบอกว่าจะเป็นโรงเรียนต่างๆโดยงานบริษัทห้างร้านต่างๆที่เพิ่มมีพนักงานอย่างเช่นบริษัทนิมซีเสงก็เคยมาใช้บริการในการปฏิบัติธรรมหน้าที่ศาลาปฏิบัติธรรมของเราแห่งนี้โดยมีท่านอาจารย์พระครูประหลัดดร.กิตติพงศ์กิตติโสพโนเป็นพระธรรมวิทยากรเพื่อการปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะครับเป็นพระธรรมวิทยากรเนื้อแก่โดยงานต่างๆตลอดจนถึงโรงเรียนนั้นๆดังนั้นเมื่อเรามีศาลาปฏิบัติธรรมเป็นที่เป็นสถานที่ตั้งแล้วก็จะมีหน่วยงานมาปฏิบัติโดยจะมี1-2
1 2 3ก็จะมีตารางนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้แก่บรรดาคณะศรัทธาหรือว่าองค์เรียนต่างๆจะมาปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะสงบกายสงบใจเกิดความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเองนะครับ1 2 3ครับในช่วงนี้เนาะในช่วงนี้ก็จะอนุโมทนาบุญกับคณะสัตยาญาติโยมที่มาฮับเป็นเจ้าภาพในการรับเป็นเจ้าภาพกันเทศก็ดีรับเป็นเจ้าภาพสังฆทานถวายพระเจ้าพระสงฆ์ในวันพุธก็ดีหรือรับเป็นเจ้าภาพ1 2 3อนุโมทนาบุญกับท่านร้อยตำรวจเอกพรศักดิ์คุณนายประนอมพรหมสุวรรณดีเป็นเจ้าภาพหลอดไฟ1 หลอด200 บาทอนุโมทนาบุญกับไอ้ตอดน้ำแข็งเจ้าภาพหลอดไฟ3 หลอด600 บาทอนุโมทนาบุญกับยายชมเชยขี้รัดเจ้าภาพหลอดไฟ1 หลอด200 บาทอนุโมทนาบุญกับแม่สีนวลคันธรสยายนวลหลอดไฟ200 บาทคุณสิริญญาคันธรสหลอดไฟ200 บาทคุณสิริญญาคันธรสปูกระเบื้องศาลาปฏิบัติธรรม300 บาทคุณพ่อสีทนคุณแม่อมพรมหานามจากบ้านสันไซมูลติดลูกกงระเบียง500 บาทคุณคำจันทร์คุณสีอ่อนชัยชนะหลอดไฟ1 หลอด200 บาทคุณคำจันทร์คุณสีอ่อนชัยชนะปูกระเบื้อง1 ตารางเมตร300 บาทแม่เตรียมตาดวงสร้อยเทพื้นศาลาปฏิบัติธรรม300 บาทแม่เตรียมตาดวงสร้อยลูกกงระเบียงศาลาปฏิบัติธรรม500 บาทแม่เตรียมตาดวงสร้อยหลอดไฟ1 หลอด200 บาทแม่เตรียมตาดวงสร้อยแป้นน้ำย้อยเด้งเม็ด300 บาทแม่เตรียมตาดวงสร้อยปูกระเบื้องศาลาปฏิบัติธรรม300 บาทคุณภูลล่าปนัตตาคุณนัทธิราปนัตตาปูกระเบื้อง300 บาทคุณภูลล่าปนัตตาคุณนัทธิราปนัตตาหลอดไฟ200 บาทคุณจักริศเฉลิมมงคลหลอดไฟ200 บาทคุณประพันธ์คุณจันทราอุทราสันขยอมใต้วัดหมู่7ได้ยินเสียงถึงบ้านเนาะใต้วัดหมู่7มีอย่างนี้เนาะอนุโมทนาบุญแป้นน้ำย้อยแป้นไม้เจรไน1,000 บาทคุณประสิทธิ์มุกดาคุณฟองนวลมุกดาหลอดไฟ2 หลอด400 บาทแม่บัวแก้วกันมะใจถวายเพล1,000 บาทนะสาธุสาธุโอกาสะแม่สีเพนปฏิกุลถวายเพล1,000 บาทแม่สีเพนปฏิกุลรับเจ้าภาพหลอดไฟ1 หลอด200 บาทแม่สีเพนประดิษฐ์กุลไม้ฉลุลายหน้าบัน300 บาทแม่อุไรคำฟูปลูกกระเบื้อง300 บาทคนพี่เอื้อพรมูลคำพร้อมครอบครัวหลอดไฟ1 หลอด200 บาทคนนวลอนงโพสลิพร้อมครอบครัวหลอดไฟ1 หลอด200 บาทคุณบุญปั่นกันธุระหลอดไฟ1 หลอด200 บาทไก่ต้านหลอดไฟนี่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับผูกปูพื้นกับบ้านก็จะมั่นคงแข็งแรงทรัพย์สินเงินทองไหลนองแข็งแรงสติปัญญาเจริญรุ่งเรืองด้วยอำนาจบารมีธรรมในการที่ร่วมกันบริจาคจตุปัจจัยนะครับคนเมืองยะถาทงหลอดไฟ1 หลอด200 บาทยายมนเทียนปันปรีชา
หลอดไฟ1หลอด200 บาทคุณหนูจันน้ำเสนาหลอดไฟ1หลอด200 บาทสาธุสาธุโอกาสะคุณทัศนีทองอยู่คุณโสพินตุ้ยแปลงตาลกระเบื้อง1 เม็ดนะครับตาลกระเบื้องก็จะทำให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับอนุโมทนาบุญกับท่านพระอาจารย์นรงค์ชยมังคโรกับคุณบุษบายศนะครับเป็นเจ้าภาพกวยสังพร้อมน้ำต้นตาลวันออกยะถาสันทิฏกรรม21 ตนเป็นปัจจัยจำนวน 4,200 บาทสาธุสาธุโอกาสะพระยังพันเตนะครับอนุโมทนาบุญเด้ออนุโมทนาบุญแต่เจ้านี่เราทำบุญตักบาตรปัจจัยพระเจ้าทันใจนะครับพระเจ้าทันใจตอนนี้เขาได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่หน้าศาลาหน้าสถานที่ในการที่ซึ่งโมราจะตาหลวงนะครับแต่เจ้านี้ยอดพระใจทำบุญตักบาตรพระเจ้าทันใจเมื่อเจ้าวันที่3 กุมภาพันธ์ 2567ก็คือในเจ้านี้นะครับได้ยอดพระใจอยู่จำนวนถึง 4,324 บาทครับสาธุสาธุสาธุ4,324 บาทอนุโมทนาบุญสาธุสาธุกุศลนะครับก็ขออนุญาตอนุโมทนาบุญเนาะครับคืนวันที่31นะครับคืนวันที่31วันที่เราเข้าปฏิบัติธรรมนะครับวันยถาสันทิฏฐกรรมคืนแรกมีคณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมท่านมาร่วมทำบุญในคืนวันแรกคืนวันที่31 มกราคม 2567ได้ปัจจัยจำนวนถึง 6,010 บาทสาธุสาธุสาธุนะครับเมื่อเจ้าวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567ใส่บาตรอันใดเลขอันใดเอาอันใดดีเมื่อเจ้าวันที่ 1 1 2ไม่กันเสียงมันแค่ชัดเสียงข้ามท้องเลยเสียงข้ามท้องนะวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับใส่บาตรได้เงินได้ปัจจัยจำนวนถึง 2,790 บาทภาคกลางคืนคณะศรัทธามาร่วมหมู่7นะครับหมู่7มาใส่กันเต้ได้จำนวนเงินถึง 12,600 บาทนะครับเลข1มันแค่ชัดเดี๋ยวจะชัด12,600 บาทหมู่เจ็ดได้ยอดกันเต้12,600 บาทเจ้าวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567ใส่บาทได้จำนวนเงินถึง 3,409 บาทหลังจากนั้นเมื่อคืนวันที่ 2คณะศรัทธาหมู่4ใส่กันเต้ได้จำนวนเงินถึง 2760 บาทนะครับ20 บาทเนี่ยแล้วก็เจ้าวันที่ 3ก็คือในเจ้านี้นะครับเจ้านี้ใส่บาทได้ยอดปัจจัยอยู่ 4,324 บาทแต่กันเต้นี่ยังหมูเถื่อการเต้นนี่ยังบ่ลงเตือเด้อยังบ่ลงตัวนะครับเพราะว่าการเต้นคืนนี้จะตะคืนการเต้นได้อยู่เท่าไหร่27,600 10ที่ 2นะครับแต่เกินมาที่ 3ตอนนี้ที่เป็นเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพจะต้องมาประเคนคืนนี้ก็มีจำนวนนะครับเนี่ยนางสาววลัยพันธ์โยธาราช 1,000 บาทนางสาวอรวรรณหรือว่าพี่หนูโยธาราช 1,000 บาทนายบุญเลิศนางคำมูลแสนคำ 1,000 บาทท่านร้อยตรีพิชัยคุณจุฑามาศพับพุ่ม 1,000 บาทคุณสุพินศักดิ์รุ่งพงษากุล 1,000 บาท
คุณธนากรคุณจันเพนสุราตะโก 1,000 บาท คุณจินดาคุณพิสันอุทัยคุณเศรษฐนคุณปทุมชัยชนะ 1,000 บาท แม่คำออนชัยวัน 1,000 บาท ขึ้นคณะสถาจากขึ้นวิทยุร้อยเบอร์ป่าซางจังหวัดลำพูนจะเมตตามาเทศนาธรรมมือเอาฟังดังนั้นขอเจอกัน
กันเทศนะครับกันเทศเน่วันนี้ท่านอาจารย์จากมหาวิทยาลัยมาใหม่นะครับเจ้าภาพกันเทศคืนนี้นะครับขออนุญาตขอเรียนเชิญคณะสภาเป็นเจ้าภาพกันเทศคืนนี้ที่มีรายนามต่อไปนี้นะครับนางสาววลัยพันธ์โยธาราช1,000 บาทนางสาวอรวรรณหรือว่าคุณหนูโยธาราช1,000 บาทคุณบุญเลิศคุณคำมูลแสนคำ1,000 บาทท่านร้อยตรีพิชัยคุณจุธามาศพับพุ่ม1,000 บาทพ่อหนานอินสมเตปิน1,000 บาทเอาปัญญาตวนนะครับผมเพิ่งพูดเขียนปัญญาตวนเอามาให้ขอประชาสัมพันธ์นะครับเจ้าภาพกันเทศในคืนนี้นะครับท่านใดที่จะมีความประสงค์ในการที่จะเป็นเจ้าภาพกันเทศเรียนเชิญเด้อป้อนหนานอินสมเตปินคุณสุพินศักดิ์รุ่งพงศากุลคุณธนากรคุณจันเพนสุราตะโกคุณจินดาคุณพิสารอุทัยคุณศรีธรคุณปฐมชัยชนะแม่คำอ่อนชัยวันคณะสภาจากคลื่นวิทยุ104ธรรมะสู่ใจนะครับคุณจินตะสุรางคุณสุริพรหวังทวีทรัพย์อันนี้เป็นเจ้าภาพกันเทศคืนนี้นะครับก็ขอเชิญด้วยถ้าหากว่าท่านได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แห่งนี้ก็คืนนี้มาประเคนกันเต้ตัวนะเพราะว่าวันคืนนี้เราจะได้ฟังพระธรรมเทศนาจากนักเตะที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับเจ้าของเสียงลุงใจไอ้แซมนะครับก็คือท่านพระครูวิโรจน์ชิยาพรองค์เทพครูบาธนงเจ้าวาดวัดโบสถ์ดิบอำเภอปราซางจังหวัดลำพูนนะครับขออนุญาตเดียวสักกรรมจะได้สวดมนต์แล้วโดยหลวงพ่อพระครูวิพัฒน์ศิลาสังวรรองเจ้าคณะอำเภอท่านก็ได้มาสวดมนต์ตัวกุแรงมาเป็นเก้าเป็นการนำคณะสงฆ์ตำบลสันปเนตรสันไซน้อยคณาจารย์วัดสันปเนตรวัดพระเจดีย์แม่คาววันนี้มาร่วมกันหมดก็กิจกรรมว่าจะมีตั้งหน้าแหมหลายอย่างอยู่เดี๋ยวก็คงจะสวดมนต์พอสมควรจากนั้นจะได้ประชาสัมพันธ์อู้จากันต่อไปแต่บางคนเพิ่นมาใหม่เพิ่นบ่ได้ตันหู้ว่าอันยังเป็นอย่างวันนี้ก็จะเปิดโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังน้ำฟังธรรมกันได้เต็มที่แต่คืนนี้ก็ฟังไปละวันนี้ก็ฟังแถมนิมนต์ท่านเพื่อเพิ่นมาครับวันนี้ขอไหว้สาท่านพระครูใบดีกาบุญศรีทิตะปัญโย
ในโอกาสวันนี้ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเขียนชื่อเนาะเขียนชื่อเป็นเจ้าภาพหลายๆอย่างท่านสาธุชนพอออกไม่ออกคณะสถานาบุญทั้งหลายบัดนี้ได้เวลาที่เราท่านสวดมนต์ไหว้พระเย็นวันนี้ซึ่งเป็นค่ำคืนสุดท้ายในการเข้ากรรมยถาสันติธรรมอาการปฏิบัติของพระสงฆ์องค์เจ้าซึ่งผ่านมาแล้ว3 คืนวันนี้คืนวัน4วันพุธมาเจ้าก็จะได้ออกกลับพระสงฆ์องค์เจ้าสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็มีการปั้มเปงเมตตาภาวนาหยัดเจริญจิตภาวนาพี่น้องศรัทธาก็ตั้งอกตั้งใจเนอะวันนี้เราจะสวดมนต์ทำวัดต่อไป โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมังยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสักกะเลหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะสาธุโนพันเตภะคะวาสุจิระปะเรเนพุตโตปิปัจจิมาชนะตานุกัมปมานัสสะอิเมสักการเรทุกขตาปันนาการะโพเตปาติคันหาโตอัมหากังติขารตังหิตายะสุขายะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อันธัมมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพาภากัมมากาลานพุทธานุสตินายังกโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ ตัง โคปันดาปะกวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโตอาภุคโตเอติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอันดุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สันดังพุทโธภะคะวาติเต ธรรมยังพุทธาภิกิติงกโรมาเส พุทธวรหันตวรตาภิกขุนาภิยุตโตโสทาภิญาณกรุณาหิสัมมาคาตโตโพเทสิโยชุชันตังกัมมะลังวาสุโรวันธรรมหังตัมมรนังสิรัสสาสิเนนะทังพุทโธโยสัพพปานินังสารนังเขมามุตตมังปัทมานุสติทานังวันธามิตังสิเลนะหังพุทธัสสะหัสสะมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสสโรพุทโธทุกขัสสะคาตาจะวิทาตาจะหิตัสสะเมพุทธัสสะหังนิยาเทอเมสะเรรันชีวิตันจิทังวันทันโตหังจาริสสามิพุทธเสวะสุโพธิตังนัตถิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังเอนเตนะสัจจวัชเชนะวัฏไทยังสัตถุสาสะเนพุทธังเมวันทะมาเนนะยังปุญญังปะสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตสะสากายเยนะวาจายะวาเจตัสสาวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมะยายังพุทโธปฏิคันหาตุอัจจยันตังกาลันตะเวสังวาริตุงวะพุทเทยังธรรมานุสตินายังกโรมาเสสวากขาโตอะภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพเวนโยเหเตยังธรรมาภิกิติงกโรมาเสสุวาขาตตาภิกขุนายโยคาวัสเสนาสยโยโยมาคาปากาปริยัติวิโมกขเพโทธัมโมโกโรกปตานาตถาธาริธาริวันดามหังตมะลังวะละธรรมะเมตังธัมโมโยสัพพปาเนนังสารนังเขมามุตตมังโตติยาโนสเตทานวันดามิตังสิเลนะหังธัมมาสะอัสสมิทาโสวาธัมโมเมสันกิสสโลธัมโมทุกขัสสะคาตาจะวิทาตาจะหิตัสสะเมธัมมัสสะหังนิยาเทอเมสะเรรันเชเวตันจิทังวันทันโตหังจาริสสามิธรรมัสเสวะสุธรรมตังนัตถิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรัง
เอเตนะสัจจวัชเชนะวัฏไทยังสัตถุสาสเนธรรมังเมวันทะมาเนนะยังปุญญังปะสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมบาเฮสุงตัสสะเตสัสสะกายเยนะวาจายะวาเจตัสสะวาธัมเมโกกัมมังปะกะตังมะยายังธัมโมปาติคันหตุอาจจะยันตังกาลันตะเรสังวาริตุงวะธัมเม มยังสังขานุสตินายังกโรมะเสง สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามเมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาเรโปเรสายุคานิอัตถโพเรสาปุคาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริการนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะเต มยังสังขาภิกิติงกโรมะเสง สัทธัมมะโชสุปฏิปัติคุณาภิยุตโตโยทัพพิโทอริยบุคคารสังฆเสโตศิลาดิธรรมปาวาราสยกายจิตโตวันดามหังตามาริยานาคานังสุสุทังสังโฆโยสัพพปานินังสารนังเขมามุตตมังตติยานุสติทานังวันธามิตังสิเลนะหังสังขัสสะหัสสะมิทาโสวะสังโฆเมสะมิกิสสะโรสังโฆทุกขัสสะคาตาจะวิทาตาจะหิคัสสะเมสังขัสสะหังนิยาเทอเมสะเรรันเชเวตันจิตทังวันทันโตหังจาริตสามิสังขัสโสปฏิปันนตังนัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเห็นเตนะสัจจวัชเชนะวัฏไทยังสัตถุสาสเนสังฆังเมวันทะมาเนนะยังปุญญังปะสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเฮสุงตัสสะเตสัสสะกายเยนะวาจายะวาเจตัสสะวาสังเคกุกัมมังปะกะตังมายายังสังโฆปฏิคันหตุอาจจะยันตังกาลันตะเตสังวาริตุงวาสังเก ต่อไปเปิดหน้า25เนอะสวดปารมีวันนี้เอาแบบเมืองแบบพื้นเมืองเพราะว่าเพื่อจะได้ฟังหลายเวอร์ชั่นหน่อยตานาปาลามิสัมปันโนตานาโอปาปาลามิสัมปันโนตานาปาลา
มัท ทัพปาละเมสัมปันโน เมตตา ตาไมที การุณ ดาโมโตตาโอเปกขาปาละเมสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสีลาปาละเมสัมปันโนสีลาอุปะ ปาลา เมสัมปันโนสีลาภาระมัทธปาละเม สัม ปันโนเมตตาไมทีกาโลนาโม โดย ขาปะ เมฆ ขาปาละเมสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเนคขมมะ ปาลา เมเนปัน โน เนคขมมะอุปะปาละมีสัมปันโนเนคขมมะปาระมัทธะ ปาลาเม สัมปันโนเมตตาไมทีกะโลนามุตุตาอุเปกขาปาละมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญญา ปาลาเม สัมปันโนปัญญาอุปปาละเมสัมปันโนปัญญาปาระมัทธปาละเมสัมปันโนเมตตาไมตรี การุณ นะโมโตตาอุเปกขาปาละเมสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวิริยะปาละเม สัมปันโน วิริยะอุปปาละเมสัมปันโนวิริยะปาระมัทธปาละเมสัมปันโนเมตตาไมทีกะโลนา โอติตา อุเปกขาปาละเมสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาคันติปาละเมสัมปันโน เตโอปาปาลา ระเม สัมปันโนขันติปารามัทธปาระมีสัมปันโนเมตตาไมทีกะโลนาโมตุตาอุเปกขา ละเม สัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัจจะปาระมีสัมปันโนสัจจะอุปา ปาระเม มีสัมปันโนสัจจะปารามัทธปาละเมสัมปันโนเมตตาไมทีกะโลนาโมตุตาอุเปกขา ละเม สัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอาติฐานะปาละเมสัมปันโนอาติฐานะอุปปาละเมสัมปันโนอาติฐานะ ปาลา ละมัตตา ปาละเมสัมปันโนเมตตาไมทีกาลุณาโมตุตาอุเปกขา ละ เมสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเมตตาปาละเมสัมปันโนเมตตาอุปะ ปาละเม เมสัมปันโนเมตตาปาระ ปา ปาละเมสัมปันโนเมตตาไมทีกาโลนา เทตา อุเปกขาปาละเมสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอุเปกขาปาละเม สัมปัน โนอุเปกขาอุปปาละเมสัมปันโนอุเปกขาปาระมัทธ ปาระ มีสัมปันโนเมตตาไมทีกะโลนาโมตุตาอุเปกขา ระเมสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาทัสสะปาระเมสัมปันโนตัสสะอุป
ปะปารมิสัมปันโนทัสสะปารมัตถะ ปารมี มีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณาโมตุตาอุเปกขา ปารมี สัมปันโนอินติปิโสภะคะวาพุทธังสารนังคัจฉามินะมามิหัง ต่อไปเปิดหน้าเสาสามเนอะคาถาโพธิบาทสวดเป็นไทย แต่กี้กินแกงอ่อมไม่ได้ไม่กินแกงเผ็ดแกงเขียวหวานนะสุ่นกันไปสุ่นกันมา บุรพารัสมิงพ พ ระ ระ พุ พุ ท ท ธ ธ คุ คุณ ณดังบุรพารัสมิงพระธรรมเมตัง บุรพารัสมิงพระสังฆ คานดังทุกขโลภะพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์ สัพพโสก พระโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานดังสัพพลาพังภวันโตเตราคันโตสุราคันโตอาคารโดยลักษมิงพระพุทธคนดัง รัศมิงพระธรรมเมตังอัคคเนรัศมิงพระสังฆานดังทุกขโรคะพยัง ชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานดัง สัพพะ ลาพังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุทักษิณรัศมิงพระพุทธคนดัง ทักษิณ รัศมิงพระธรรมเมตังทักษิณรัศมิงพระสังฆานดัง ทุกขโล พระพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์ สัพพโสก สัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรชัยเยสัพพะ ทะนัง สัพพะราพังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุนะหอระดีรัศมิงพระพุทธคนดังหอระดีรัศมิงพระธรรมเมตัง มรเด รัศมิงพระสังฆานดังทุกขโรคะพยัง วิวันใจเย สัพพทุกข์สัพพโศก สัพพโลก สัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเย สัพพะ ทะนัง สัพพะราพังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุปัจจิมรัศมิงพุทธคุณนัง จิมรัสมิง พระธรรมเมตังปัจจิมรัศมิงพระสังฆานดังทุกขโรคะพยังวิวันชัยเย สัพพะทุกข์สัพพะโศกสัพพะโรค สัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรระวิวันชัยเย สัพพทะนัง สัพพะลาพังลาภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุพายัพรัศมิงพระพุทธคุณดัง ปายาปรัสมิง พระธรรมเมตังพายัพรัศมิงพระสังฆานดังทุกขโรคะพยัง วิวัน ชัยเย สัพพะทุกข์สัพพะโศกสัพพะโรค
สัพพะ ขอเสนียดจันไรละวิวันชัยเยสัพพะทานดัง สัพพะลาภังภาวันโต เมรักขันตัวสุรักขันโตอุตตรลัสสมิงพระพุทธคุณดังอุตตรลัสสมิง พระธรรมเมต ตังอุดรรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคะพยังละวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศก สัพพะโลกสัพพะภัย สัพพะเคราะห์เสนียดจันไรละวิวันชัยเยสัพพะทานดังสัพพะลาพังละภวันตุเมรักขันโตสุรักขันโต อิสานรัศ สมิงพระพุทธคุณดังอิสานรัศมิงพระธรรมเมตังอิสานรัศมิง พระสังฆานะ ทุกขโรคะพยังละวิวันชัยเยสัพพทุกข์ สัพพะโศกสัพพะโลก สัพพะเคราะห์เสนียดจันไรละวิวันชัยเยสัพพะทานดัง สัพพะลาภั พั ง งละภวันตุเมรักขันโตสุรักขันโต อิมัสสมิงมง มง ค ค ล ล จั จั ก ก ร ร วาล วาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงเป็นกำแพงแก้วตั้ง7 ชั้น มาป้องกันห้อมรอบครอบทั่วอนันตะ ราชเสนามาเขตเตสมันตา สัตโยช ส นะ ตาสตาสหัสสานิพุทธชาละปาลิเขตเตรักขันโตสุรัก ขันโต โตอิมัสสมิง มงคลจักรวาลทั้ง8 ทิศประสิทธิจงเป็นกำแพงแก้วทั้ง7 ชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตาราชเสมานะเกเตสมันตาสตาสหัส สหัสสานิธรรมชาละปาลิขันเตลักขันโตสุรักขันโตอิสมิงมงคลจักรวาลทั้ง8 ทิศ มาเป็นกำแพงแก้วทั้ง7 ชั้น ป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเกเตสมันตาสตโยชนะสตาสหัสสานิปัญเจกาพุทธชาลักปาลิเขตเตรักขันตุสุรักขันโตอิมัสสมิงมงคลจักรวาลทั้ง8 ทิศกำแพงแก้ว เจ้าอนันตาราชเสมานาเกเตสมันตาสตโยชนะสตสหัสสานิสังฆชาละปาลิเกเตรักขันโตสุรักขันโตต่อไปเปิดหน้าเสา1เราจะได้ตรวจน้ำแผ่กุศลว่าดังๆเนอะอันดามยังอุทิศนาทิธานาคาทายโยพานามาเส อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัช ชา ฌาย าโกนุตตราอาจาริโยปการาจะมาตาปิตาจะยาตกาสุริโยจันทิมาราชากุณวันตานราปิจา
ธรรมมาราจะอินทาจะโลกปาลาจะเทวตายะโมมิตามนุสสาจะนาทุ ตาเวลิกาปิจาสัพเพสั สั ต ตตาสุขีโหนตุบุญญาณิปักกาตานิเม สุขังจะติวิทังเทนตุกิปังปาเปทาโวมะตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะขิปาหังสุระเพเจวะตันหุปาทานะเฉทะนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวะนิปานะโตมะมัง นัสสันตุสัพพทาเอวะยัตถาชาโตภะเวภะเว โอโชจิตตังสติปัญญาสัตเสโขวิริยัมหินามาราละพันตุโนกาสังขาตุนจะวิริเยสุเม พุทธาธิปะวะโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโม นาโทปัญเจกาพุทโธ โทจะสังโฆสาโทตะโรมะมัง เตโสตมนุภาเวนะมาโรกาสังภวันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนะมาโรกาสังละพันตุมา บัดนี้เอาท่านทั้งหลายได้สวดมนต์ทำวัดเย็นจบแล้ว ต่อแต่นี้ไปขอเชิญท่านทั้งหลายได้เจริญจิตภาวนา เอามือขวาทับมือซ้าย นั่งตัวให้ตรงดำรงสติให้มั่นงับปากหลับตาจะไปอู้กัน เอาจิตไว้บนสะดือประมาณ2 นิ้วกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกหายใจเข้าก็รู้ว่าเข้าหายใจออกก็รู้ว่าออกมีกำหนดสติตัวรู้ไว้ที่ลมหายใจท่านทั้งหลายที่ได้ล่ำเรียนในสติปัฏฐานทั้ง4ใจยุบหนอปองหนอท่านที่ได้เรียนอานาปานสติสมถกรรมฐานจะใจพุทโธหรือว่าสัมมาอรหังก็แล้วแต่ที่ท่านทั้งหลายตามอัธยาศัยหลังจากที่ท่านทั้งหลายได้เจริญจิตภาวนาจิตเป็นสมาธิแน่วแน่เป็นอารมณ์อันเดียวเรียกว่าเป็นเอกัคคตาคือมีอารมณ์อันเดียวแล้วตั้งมั่นเป็นสมาธิก็ขอท่านทั้งหลายได้แผ่บุญกุศลที่เฮาท่านทั้งหลายได้กระทำแล้วนี้เป็นปฏิอนุโมทนาอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นต้นว่าผู้มีพระคุณอันมีพ่อมีแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายพ่อเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมในเวรเจ้าบุญคุณญาติพี่น้องตลอดถึงเทวบุตรเทวดาก็ขอให้ได้มารับส่วนบุญกุศลที่เฮาท่านทั้งหลายได้กระทำหลังจากนั้นก็ขอให้เจิญท่านทั้งหลายได้อธิษฐานจิตอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอุปชฌาย์อาจารย์เทวบุตรเทวดาบุญกุศลที่ได้ปั้มเป่งมาปกปักรักษาตนเองตลอดถึงลูกหลานญาติพี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บเพื่อมีความสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงมีอายุมั่นยืนยาวก็ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีๆปะแต่คนที่ดีๆได้คิดดีทำดีพูดดีต่อไปขอเชิญทั้งหลายได้ปฏิบัติพร้อมกันพอสมควรแก่เวลา
สมควรแก่เวลา ต่อไปแผ่เมตตาเจิญทั้งหลายได้ว่าตามเด้อขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นสุขเถิด ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวร อย่าได้มีเวร อย่าได้เบียดเบียน อย่าได้เบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุข จงมีความสุข รักษาตน รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัย ให้พ้นจากทุกภัย ทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด ทั้งหมดทั้งสิ้นเทิน ขอสัตว์ทั้งหลาย ขอสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุข จงมีความสุข รักษาตน รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัย ให้พ้นจากทุกภัย ทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด ทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด ต่อไปแผ่เมตตาหยาดน้ำแบบพื้นเมืองเอตังตานา กัม มั มั ง ง นิ นิปานใจโยโหนตุโนนิจจังอิตังศีละกัมมังนิปานาปัจจยโยนิจจังอิตังภาวนากัมมังนิปานาปัจจยโยโหนตุโนนิจจังยังกินจิกุศลังกัมมังสัพเปหิกะเตหิกะตังปุญญังโนสุนันตุพลโตเยเตวาอัสสะมิงฐานเนอัตถิขตายุกาสัตตาหนตุสัพพะสัตตานังสุขีอัตตานังปาริหามาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขปะมุญจันตุสัพเปยาตกาหนตุทุกขปะมุญจันตุอะยาตกาสุขิตาหนตุทุกขปะมุญจันตุสัพเปปิสาสัพเพเปตตาสุขิตาหนตุทุกขปะมุญจันสัพเพนักขัตตาสุขิตาข้าปะมุญจันตุสัพเพเตวาตุทุกขปะมุญจันตุสัพเพอจาริยุปัชฌายาปะปะมุญจันตุสัพพะสัมปัตตินังสามิชันตุโม ต่อไปพระสงฆ์จะได้สวดกาลนิยเมตตาสูตรแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายสัมภเวสีกาลนิย ยัม ม มัต ตา ตกุศเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจัสสะโกโอสุจะสุจะสุวะโจจัตตะโมทุอันนาติมานีสันตุจะโกจะสุจะอาปากิจโจ จะสันละโลกาโมติสันตินทาลิโยจะนิปะโก อาปากาปูกุเรสุอานานุกิโท นะจะพุทธังสัมมาจะเลกินจิเยนะวินโยปะเลโอปาวัตตยงสุขีโน ปาเคมิโนหนตุสัพเพตัตตาปะวันตุสุกิตัตตา เยเกจิปานะโพตัตถิตัสสาวะทาวะลาวะอนาวัตเสสาธิกาวะเยมะหันตาวะมัจฉิมารัสสกาอนุกัตตุราจะอาทิตถาเยจักตุเรวาสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภาเว สัพเพสัตตาปวันตุ สุขิตัตตานะปะโรปะรังนิกุเปทนาติมันเยตะกัทธจินังกินจิพยาโรส
นาเอกสัญญานัญญามั มัญญัสสะทุกขมิจฉยะมาตายะฐานิยังพุทธังอายุสาเอกาพุทธมานุรักเกเอวัมปิสัพพะโพเตสุมานะสัมปาวะเย ปริมาณัง เมตตัญจะสัพพะโรกัสสมิงมานะสัมภาวะเย ปริมาณังโอตังอาโตจาติเรยัญจาสัมปะตังอาเว ลังอาสัพพะตังติทันจะรังนิสินโนวาสยโนวายาวตัสสวิกาตมิโทเอตังสาติงอาทิตยะพรหมเมตตัง อาลังเดนดามาโว ทิถินจะอนุปกรรมศิลวาทัสสะเนนะสัมปันโนกามเมโสวินัยยะเกทังนาหิจาตุอัปปะสัยยังปุณณเรติติการณิยะเมตตาสุตตั วั ง นตาเมพุทธั ทั ง งสัพพังเมโตสังกัมมาทะเมพันเตวันตามิธรรมังสัพพังเมโต กัมมาตาเม พันเตวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังกัมมาทะเมพันเตวันตามิการุโอปัจจาอาจาริโย สัพพังเมโตสังกัมมา ทะเมพันเตวันตาเมกัมมัฏฐานังสัพพังเมโตสังกัมมาทะเมพันเตวันตามิอารามเมปัฏฐสีมายัง สัพพังเมโต สังฆมมาทะเมพันเตวันตามิเจติยังสัพพังสัพพัฏฐาเนสุปาทิฏฐิละธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสกาลังสัทธานากะโลเกเตวะโรเกพรหมโร จัมโปเตเป ลังกาทิเปสะเรละธาตุโยเกสาธาตุโยอาราหันตาธาตุโยเจติยังกันทะปุติงจตุ เสติสา พัสเสธรรมขันเทสัพเพสังปาทาเจติยังอะหังวันตามิสัพพะโส ต่อไปสุมาครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ วันตาเมพันเตสัพพัง อปาราทังคามะทะเม ปันเต มายากะตังปุญญังสามินา อนุโม ทิ ติ ตาปังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิ จยตุภวังจยมังกลังจยมหาลาพังจยมหาสุขังจยสุธีภวันตุเตบุญยังโวอนุโมตามิอายุวันโนสุขังปะลังท่านสาธุชนก็ออกไม่ออกคณะสถานาบุญทั้งหลายบัดนี้หมู่เฮาท่านทั้งหลายถึงไปในและไปนอกได้สวดมนต์ทำวัดเย็นจบลงไปเรียบร้อยแล้วการสวดมนต์นั้นเป็นบุญกิริยาที่สำคัญอย่างยิ่งมีคนมาถามว่าทำวัดเย็นเนี่ยจะไปสวดที่บ้านได้ก่อสวดได้หมดบทอย่างก็ดีหมดเพราะว่าเป็นบุญเป็นกุศลสวดอิติปิโสสวดโตสุปฏิปันโนนะโมอย่างก็ว่าได้แล้วเปิ้นถามว่าถ้าสวดในมุ้งได้ก่อยหรอกสวดได้หมดในมุ้งก็สวดได้สวดในห้องครัวก็สวดได้แยะกินไปโดยก็สวดนึ่งเข้าเป่าไฟหุงเข้าแยะการกับอิติปิโสนะโมสวดไปโดยได้ตลอดเวลาได้แต่ห้ามอย่างเดียวสวดในบ้านห้ามสวดดังถ้าสวดดังแล้วเทวดาจะลงมา
เดี๋ยวเทวดาจะลงมาบอก จะไปสวดดังเนอถ้าสวดดังอย่าขึ้นสวรรค์นะอย่าอันนี้สวดได้หมดเนอะเป็นบุญแต่สวดมนต์ทำเมื่อจิตใจสงบสะอาดวันนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายที่เฮาท่านทั้งหลายจะได้บำเพ็ญกุศลร่วมกับทุกเจ้าเข้ายถาสันติทกรรมวันพุธมาเจ้าก็จะออกกรรมแล้วนะจะได้เลิกได้ลากับวัดกับวานะพี่น้องก็จะได้ทำบุญใส่บาตรวันพุธนี้เป็นวันสุดท้ายในการเข้ากรรมนะท่านทั้งหลายงานนี้เป็นงานบุญงานกุศลบุญก็คือความดีความงามอิ่มอกอิ่มใจท่านทั้งหลายก็อิ่มอกอิ่มใจมาได้กุศลก็คือความฉลาดได้มาฟังเทศน์มาฟังธรรมหลากหลายจากพระสงฆ์องค์เจ้าตึงเมื่อคืนตึงเมื่อเจ้าเป็นบุญเป็นกุศลอันนี้ก็ขออนุโมทนาตั้งแต่ท่านพระครูสถิตธุราธรท่านพระครูปลัดกิติพงศ์ด็อกเตอร์และพระภิกษุสามเณรวัดสังฆยอมที่ได้จัดให้มีการบำเพ็ญกุศลอยู่กรรมเข้าปฏิบัติธรรมของพระเจ้าประสงค์และคอยให้พี่น้องศรัทธาได้อนุโมทนาบุญร่วมกันแหมกี่ปีมันเนอจะมีนะวันพรุ่งนี้เจ้านี่สืบชะตาแหมรอบหนึ่งก็สืบถึงวันสืบไปเอาเข้าบัดตายง่ายเนอะแต่สืบถึงวันนี่นะอยู่เย็นเป็นสุขนะคงกับพันหรอกจากที่อายุ80ต่อไปแหม20 ปีนะวันไหน20 ปีว่า160 ปีว่าจะได้ตายนะ160 ปีพุ่นนะอันนี้ก็เป็นบุญถ้าเข้ากรรมสุสานเนี่ยปัจจ้าเนี่ยสืบชะตามาได้เนอะนะเปิ้นมาแยกการสืบชะตาปัจจ้าให้นะอันนี้เปิ้นสืบในวัดเนี่ยเป็นมงคลฉะนั้นการสืบชะตานี่ก็เป็นการเสริมปรมีธรรมสะเดาะเคราะห์เลาะกรรมนะสะเดาะเคราะห์รอบกรรมและหันประการหนึ่งเอาท่านทั้งหลายสวดมนต์เนี่ยเป็นพระปริตคือป้องกันคุ้มครองจะเทกี้จะฟังดูก็หันว่าเวลาสวดคาถาบุรพารัศมิงจะพว่ากันดังเนอะนี่แสดงว่าชอบเพราะป้องกันภัยในหั่นมันป้องกันภัยแต่ที่บทสวดทุกบทนั้นกระตึงป้องกันภัยหมดอะพระปริตนี่ป้องกันรอบหมดจากให้กลายเป็นดีนักกับเป็นเบาเคี้ยวขาดปลอดภัยเคี้ยวขาดปลอดภัยอันนี้จะฝากคาถาไว้ให้แห่งบทหนึ่งคาถาเคี้ยวขาดปลอดภัยนะถ้าใครสนใจฟังจำไว้ดีๆเนอะจำไว้ดีๆคาถาเวลาเดินทางไปที่ไหนเนี่ยจะขับรถขับรางจะออกบ้านออกจองลูกหลานจะไปไหนเนี่ยเพื่อว่าคาถานี้นะเพื่อว่าคาถานี้เอาว่าตามเนอะพุทโธสุขโตตะเอียตะเอียนี่แปลว่าเนอะว่าเหรอพุทโธสุขโตเพื่ออธิษฐานก่อนจะออกบ้านขับรถขับรางขับเครื่องบินนี่นะพุทโธสุขโตและอธิษฐานว่าพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าสุขโตเสด็จไปดีแล้วขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยหรือว่าคนที่เขาฮื้อปอนเขาเนี่ยลูกหลานข้าพเจ้าไปดีมาดีแคล้วคลาดปลอดภัยเหมือนพระพุทธเจ้าเนอะจำได้ยังเนี่ยจำได้ยังเอาว่าดังๆรอว่าแหม3 กรรมอันเนี้ยคาถาดีนะเพราะน้องว่าคาถาไปดีมาดีสุขโตนี่คือพระพุทธเจ้าผู้ไปดีแล้วอย่างที่เราทำวัดน่ะสุขโตอย่าผู้เสด็จไปดีแล้วอีนะเข้าใจแล้วเนาะที่โอ้ฟังนี่นะเข้าใจแล้วอันนี้ฝากเป็นนั้นของควรปีใหม่ จำไว้เนอะเอาไว้กับตนกับตัวรักษาตนตัวจะได้เคี้ยวคลาดปลอดภัยเอาละขอพี่น้องศรัทธากระเดียวจะฟังเทศฟังธรรมเดียวลุงใจจะมาละไอ้แซมก็จะมาละกันเดียวเดี๋ยวฟังลุงใจไอ้แซมเนอะก็จะมาอย่างเฮือศรัทธาเขาฟังตัวเจ้าก็จะมาเทศแล้ววันนี้ปิกบ้านก่อนรับดีฝันดีวันพวกมาเจ้ามาใส่บาตรสืบชะตากันแห่งกรรมเนอะเอาละ
สาธุสาธุสาธุคาถาพิเศษเนี่ยคาถาพิเศษจากครูบาเจ้าสังวรสังวโรนะครับเปิ้นฮื้อตะกี้เราจำได้ก็ครับพุทโธสุขโตพุทโธสุขโตพุทโธสุขโตขึ้นเหนือล่องใต้นั่งรถนั่งลานั่งรถลงเหือขึ้นเหือลงใต้นี่โอ้ค่าแคล้วปลอดภัยเนี่ยอันนี้คาถาพิเศษนะครับปีใหม่ปีนี้เราได้คาถาพิเศษจากครูบาสังวรของเรานะครับท่านรองเจ้าคณะอำเภอสันทรายวัดสันทรายมูลของเราวันนี้ได้เมตตามาเป็นองค์ประธานในการที่นำพระเจ้าพระสงฆ์ที่เข้ายถาสันติธกรรมที่วัดสักยอของเรานี้เมตตามาทำวัดเย็นหนึ่งวันถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งนะครับก็ในช่วงนี้ก่อนที่ท่านครูบาธนงนะครับให้ใจลุงแซมจะมาเทศนาธรรมเวลาทุ่มเก่งนะครับหรือว่าท่านอาจารย์พระครูวิโรจน์ชียาพรเจ้าวาดวัดโบสถ์ดิบอำเภอปราซังจังหวัดลำพูนก่อนที่เพิ่นจะมาถึงนะฮะก็จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นักศึกษาเข้าพอสุขโตพุทโธสุขโตวัดโบสถ์น้ำดิบถูกต้องพุทโธสุขโตแปลว่าไปดีครับกล่าวขอบพระคุณหลวงครูบาเจ้าสังวรนะครับแต่วันนี้ได้พรพิเศษได้คาถาพิเศษนะพุทโธสุขโตพุทธเจ้าไปดีแล้วนะครับเนาะก็อนุโมทนาบุญนะครับอนุโมทนาบุญครับคุณแม่สีนวลดวงสร้อยเป็นเจ้าภาพหลอดไฟ1 หลอด200 บาทนะครับคุณแม่อัมพรชัยเทพเจ้าภาพกระเบื้องผูกกระเบื้อง2 ตารางเมตร600 บาทคุณวุฒิพงษ์ชัยยศคุณปทุมวันมโนรีบริจาคหลอดไฟทำ200 บาทนะครับเจอเนี่ยคณะสัตยาญาติโยมที่มาฟังเทศน์นคืนนี้มาร่วมสร้างปัญญาสร้างความสว่างใสให้แก่ตนเองด้วยการว่าปูจาหลอดไฟติดที่ศาลาปฏิบัติธรรมนะฮะมาสร้างความมั่นคงแข็งแรงให้แก่ชีวิตทรัพย์สินและครอบครัวด้วยการมาปูจาเสาระเบียงนะครับหรือมาปูจากระเบื้องปูพื้นศาลาปฏิบัติธรรมจะเกิดความมั่นคงแข็งแรงให้แก่ชีวิตและทรัพย์สินญาติพี่น้องสาธุครับมาอนุโมทนาบุญเดี๋ยวใส่ดีๆใส่ซองเนาะอีกพี่มีซองก่อนครับใส่ซองเขียนชื่อเลยนะครับเขียนชื่อเลยเนี่ยหลอดไฟ200 บาทครับหลอดไฟ200 บาทเจอเนี่ยสร้างสว่างทางปัญญาสร้างสว่างหนทางสว่างใสท่านเขียนชื่อนามมงคลท่านตั้งนี่แหละครับอนุโมทนาบุญนะครับเนาะอนุโมทนาบุญวันนี้ก็เป็นคืนที่4นะครับคืนที่4ที่เราจะได้ร่วมกันมาฟังเทศน์ฟังธรรมจากลุงแซมไอ้ใจที่วันนี้จะได้มาเทศนาธรรมมึงเราฟังในงานเข้ายถาสันติกะสัตนะครับปูจาเตียนอันนี้ปูจาหล่อไฟนะครับพานุวัฒน์มณีจันทร์200 บาทปูจาเตียนในขี้หันมินี่เตียนอันนี้อะไรเล่มละ100 บาทครับปูจาเตียนเล่มละ100 บาทได้รับโจกอาจจะใจนะเล่มละ100นะครับอากี่เล่มเดียวเนาะเอามาครับปูจานิสัยนี้เลยครับยิ้มคนเดียวอธิษฐานจิตยิ้มคนเดียวนะครับจะได้เป็นโชคเป็นลาภโชคลาภนะครับแล้วก็ตะกี้นี้นะครับตะกี้นี้เราได้ไปทำวัดสวดมนต์ครับท่านพระคุณเจ้าพระสงฆ์ที่เข้ายถาสันติกรรมปฏิบัติวัดนะครับได้ก็มีหนังสือสวดมนต์ที่พระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นได้นำสวดมนต์ตะกี้นะครับก็เราได้จัดพิมพ์นะครับจัดพิมพ์แล้วก็
จะพิมพ์เพื่อที่จะใช้ในการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะที่ศาลาปฏิบัติธรรมนะครับคณะสถานเจ้าภาพท่านใดอยากจะสร้างปัญญานะมีปัญญาบารมีปัญญาดีนะครับเชิญเป็นเจ้าภาพในสื่อสวดมนต์เล่มละ50 บาทได้นี้นะเล่มละ50 บาทปู่จ้าจะทำให้เรามีสติปัญญารู้แจ้งแทงตลอดปัญหาชีวิตต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะทำให้เราบำราดหายไปด้วยอานิสังสะบารมีธรรมในการปูจาในสื่อสวดมนต์นะครับพร้อมกันนั้นขออนุโมทนาบุญกับคุณพ่ออินหาประพฤติเป็นเจ้าภาพหลอดไฟ1 หลอดนะครับสร้างแสงสว่างทางปัญญาให้เกิดขึ้นนะครับแสงสว่างทางปัญญานะครับแล้วก็แสงสว่างทางปัญญาเกิดปัญหาอุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นให้แก่ตัวเองชี้แจ้งแทงตลอดด้วยการปูจาเป็นเจ้าภาพในสื่อสวดมนต์เล่มนี้นะครับเล่มละ50 บาทเพื่อว่าเขาจะได้จัดพิมพ์แล้วก็จะได้เอาประจำที่ศาลาปฏิบัติธรรมนะครับซึ่งเมื่อศาลาปฏิบัติธรรมเราได้สำเร็จเสร็จสิ้นไปที่ร้อยแล้วก็จักได้ทำบุญฉลองมีไปหลวงไปรามกันนะครับเนาะแล้วก็จะได้เปิดโอกาสให้บรรดาคณะนักเรียนโรงเรียนต่างๆคณะหน่วยงานราชการทางภาครัฐเอกชนจะได้มาปฏิบัติธรรมกรรมฐานภายใต้การดำเนินการของหนังสือสวดมนต์น้องเดินผู้จ้าหนังสือสวดมนต์นะครับเป็นเจ้าภาพครับเป็นเจ้าภาพ2 เล่มมาเต็มเพิ่น2 เล่มเด็กชายธีรสิทธิ์สุอักรุณรัตน์เป็นเจ้าภาพหนังสือสวดมนต์2 เล่มนะครับ2 เล่มก็ขอให้น้องอะไรนะธีรสิทธิ์เนาะมีปัญญาเป็นมีปัญญาเห็นหนังสือไม่ใช่ครับอันนี้ป้าหนานเจสีมาได้มาวันนี้อันนี้ป้าหนานเล็กเสียงเหมือนป้าหนานเจสีเนาะเอาป้าหนานเจสีมาคืนแรกนะครับป้าหนานอินสมเตปินป้าหนานเจสีมณีเจแสงนะครับแต่ก็อย่างผมนี่เป็นป้าหนานเล็กแม่ฮักหนองแยงเนี่ยป้าหนานเล็กแม่ฮักหมู่เก้าหนองแยงบ้านเฮานี้นะครับวันนี้อันนี้ก็ได้มาประชาสัมพันธ์งานบุญให้แก่บรรดาพ่อแม่พี่น้องคณะสถาบ้านเฮาที่มาร่วมงานเข้ายะถาสันติกรรมดาวัดแต่งกันยาวแผ่นนี้นะครับก็ขออวยพรให้น้องตะกี้นะครับที่มาเป็นเจ้าภาพน้องธีรสิทธิ์อสิรุณรัตน์นะครับนี่จะมาเป็นเจ้าภาพสร้างหนังสือสวดมนต์จำนวน2 เล่มนะครับก็ขอให้น้องได้มีปัญญาเรียนหนังสือจบได้จบปริญญาตรีปริญญาโทใหญ่มาเป็นเจ้าคนนายคนมีการงานเป็นที่เพิ่งแก่บรรดาพ่อแม่พวกแม่นะก็ขออนุโมทนาบุญเน้อนะอนุโมทนาบุญนะครับการสร้างหนังสือสวดมนต์เนี่ยจะทำให้เขามีปัญญามีความรู้ความเฉลียวฉลาดสามารถที่จะรู้แจ้งแทงตลอดปัญหาอย่างต่างๆให้เกิดความทะลุปุโป่งนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีบุญดีที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องมาอนุโมทนาบุญนะครับอนุโมทนาบุญกับครอบครัวพงสุวรรณบ้านหลังวัดประกอบไปด้วยคุณพ่อรัตนเกียรติพงสุวรรณคุณหลานชายนะครับหลานชายคุณรัตนเกียรติพงสุวรรณน้องภูมิคุณพัทรกมลพงสุวรรณน้องพลอยคุณพัทรวัดรถพงสุวรรณน้องพัดร่วมบริจาคหลอดไฟ3 ดวง600 บาทนะครับเพื่อขอที่ส่วนกุศลให้แก่คุณยายสมคิดโชดนอกนะครับถ้าหากว่าคุณยายได้รับทราบด้วยญาณวิถีจิตดวงใดแล้วก็คงจะอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งที่หลานทั้ง3 คนได้ทำบุญส่งให้คุณยายนะครับก็ขอให้แสงสว่างนี้นำทางคุณยายสมคิดโชดนอกได้ไปสู่สุคติสัมปรายภพนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับอนุโมทนาบุญนะครับพร้อมกันนั้นขออนุโมทนาบุญครับคุณแม่สุพันธ์พรหมยศบ้านแม่ย่อยหลวงทำบุญหลอดไฟ2 หลอด400 บาทอุทิศส่วนกุศลให้แก่แม่อุ้ยปัน
กวงไหมนะครับก็ขอให้แม่อุ้ยปันกวงไหมได้ไปสู่สุคติเป็นทางสว่างใสนำจิตวิญญาณในบริสุทธิ์ของแม่อุ้ยวันกวงไหมไปสู่สุคตินะครับก็ครับขออนุโมทนาบุญเด้อนุโมทนาบุญขอบคุณท่านคณะสัตยาติโยมขณะนี้ก็คณะสัตยาติโยมที่ได้รับฟังเสียงประชาพันธ์ก่อนทยอยเข้ามาเนี่ยนะครับเจอเนอเพราะว่าเขาจะได้ฟังเทศน์พระเมื่อ2 ทุ่มนะครับเพราะว่าขณะนี้ท่านพระครูบาธนงไอ้ใจลุงแซมยังกำลังเดินทางมานะก็ขอเรียนเชิญนะครับญาติโยมท่านใดในคืนวันนี้หลังจากที่เขาได้มาฟังเทศนาธรรมแล้ววันพุธนะครับวันพุธเมื่อเจ้าเดินมาทำบุญตักบาตรในงานที่พระเจ้าประสงค์ที่เปิ้ลเข้ายะถาสนิทกรรมวันพุธนี้เปิ้ลจะออกกรรมละเมื่อเจ้าหอก่อมาทำบุญตักบาตรนะครับพระเจ้าประสงค์จำนวน14 รูปท่านใดพ่อแม่พี่น้องคณะสัตยาท่านใดบ่มีเวลาไปซื้อกับข้าวกับป่าอาหารบิณฑบาตที่จะใส่บาตรพรุ่งนี้นะครับต่างวัดของเฮาก็ได้จัดเตรียมไว้คือท่านได้ปูจาชุดละ10 บาท50 บาท100 บาทนะครับโดยตามเจตนาศรัทธาก็บ่ต้องเตรียมก็ได้นะครับเนาะมาเมื่อเจ้าบุญพวกนี้มาถึงวัดก็มาปูจาเอาที่คณะกรรมการจัดงานเพื่อที่จะใส่บาตรพระเจ้าประสงค์ต่อไปอันนั้นก็ขอเชิญญาติโยมที่กำลังมาถึงแล้วเรียนเชิญเข้ามานั่งภายในโดมด้านหน้าศาลาการประเรียนอาสะโพปถัมภ์สามัคคีนะครับซึ่งทางคณะกรรมการจัดงานได้จัดเก้าอี้ตั้งแต่งเก้าอี้ไว้และก็ตั้งบนก็มีได้สายศีลเป็นตาข่ายเพชรตาข่ายเงินตาข่ายทองนะครับโอ้เพิ่นมีเขามีคณะสัตยาเป็นหนังสือสมมติเนาะชื่ออย่างครับไผ่ที่ไปตะกี้ไผ่ผู้ไม่ประสงค์ออกนามเนาะผู้ไม่ประสงค์ออกนามเป็นเจ้าภาพหนังสือสวดมนต์2 เล่มนะครับสาธุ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 โอกาสะวายพันเตเจนเนอร์ญาติโยมเข้ามาเลยนะครับเข้ามาเดินเลยครับแต่ขณะนี้ลุงใจไอ้แซมมาแล้วนะครับลุงใจไอ้แซมมาแล้วหลวงปู่ครูบาท่านองค์ที่จะได้เมตตามาเทศนาธรรมมาถึงแล้วนะครับก็ขอกราบรัตนาครูบาเจ้าขอรัตนาอาจารย์ท่านลองยืนเนาะท่านผู้กำกับอยู่ร่วมพิธีนะครับโอเคครับวันนี้โชคดีครับ กับในช่วงนี้นะครับนอกก็ขณะนี้นะครับขอเรียนเชิญเจริญพรนะครับคณะสัตยาญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ได้เข้ามาร่วมงานเข้า
ยถาสันติกรรมนะครับหรือว่าปริวาสกรรมแด่พระเจ้าพระสงฆ์ซึ่งถือว่าเป็นงานบุญใหญ่ในช่วง3 คืน 4 วันนะครับหรือว่า4 คืนวันนี้การประชาสัมพันธ์เสียงอาจจะรบกวนนะครับอาจจะรบกวนผู้อยู่อาศัยบริเวณรอบๆบริเวณวัดของเรานะครับในนามของคณะกรรมการจัดงานก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่าเป็นงานบุญงานกุศลเพราะว่าวัดสังฆยอมนะครับเป็นวันที่พระสงฆ์ได้มาเข้าอยู่ปริวาสกรรมหรือว่ายถาสันติกรรมเป็นการประชุมสงฆ์จำนวนถึง14 รูปนะครับในการที่มาประชุมสงฆ์ครั้งนี้นานๆครั้งเราอาจจะเจอเราอาจจะได้ยินนะครับก็ขอหากว่าเสียงไปรบกวนก็ขออภัยทุกท่านก็ขอให้บุญกุศลที่ท่านได้รับฟังเสียงการประชาสัมพันธ์นี้ให้ได้มีความสุขความเจริญหากว่าท่านจะมาร่วมบุญด้วยก็ขอเรียนเชิญนะครับเนื่องจากว่าการที่พระสงฆ์ท่านจะมาอยู่จำยถาสันติกรรมกันอย่างมากหลายเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับก็ถือเป็นโอกาสอันดีเป็นบุญดีเป็นกุศลดีที่เราได้ร่วมทำบุญสุนทรทานก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบได้ก่อนเดินเชิญนะครับคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายละในคืนสุดท้ายที่เราจะได้ร่วมสดับพระธรรมเทศนาจะได้รับฟังพระสงฆ์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นซึ่งการเสียงทำวัดเช้าเสียงทำวัดเย็นนั้นเป็นดุจเสียงสวรรค์เราท่านใดที่ส่งกระแสจิตไปตามเสียงที่พระสงฆ์ท่านสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นจะทำให้จิตใจของเราสงบเรียบร้อยร่มเย็นตั้งจิตปรารถนาให้มีความสุขความเจริญครอบครัวดีลูกหลานดีนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับวัดแต่ละวัดครูบาเจ้านะครับท่านอาจารย์พระครูอดุลพระปัญญากลับมาวันนี้ครับวันนี้นะคุณสถานครับกล่าวนิมนต์นะครับนอกในขณะนี้สดาหลายวัดหลายวาได้กำมุ่งทำบุญนะครับคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะครับก่อนเจนเน่เอาต้นเงินเอาต้นพระป่ามั่วทำบุญตัวนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณอำนวยแทนกลางนะครับเป็นเจ้าภาพปลูกกระเบื้อง300 บาทนะครับ300 บาทก็ขออนุโมทนาบุญตัวปูจากระเบื้องนี่ก็เขาจะเอากระเบื้องเนี่ยปูพื้นศาลาปฏิบัติธรรมให้เกิดความมั่นคงแข็งแรงเมื่อทุกท่านได้มีกุศลจิตกุศลเจตนาบริจาคปัจจัยก็จะทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงครอบครัวแข็งแรงจิตใจมั่นคงไม่โอนเอียงไปทางด้านหนึ่งด้านใดก็ขออนุโมทนาบุญนะครับก็มีคณะศรัทธาที่ได้นำของขนมเข้ามาทุกประญาตินะครับเข้ามาทุกประญาติมาร่วมเป็นอาหารว่างในคืนนี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญเนี่ยเพราะข้าวมรุปญาติเนี่ยเป็นข้าวติ๊บเพราะว่าข้าวติ๊บเป็นข้าวมรุปญาติที่พระนางสุชาดานะฮะได้กวนแล้วก็ได้กวนข้าวมรุปญาติและไปถวายพระมหาบุรุษก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนางสุชาดาเนี่ยได้ถวายข้าวมรุปญาติพระมหาบุรุษได้เสวยข้าวมรุปญาติ49 ก้อนจนกระทั่งรุ่งสางก็ได้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็คือเป็นพระพุทธเจ้าของเราอันนั้นวันนี้ก็ขออานิสังสบารมีที่คณะญาติโยมที่ได้นำข้าวมรุปญาติมาร่วมในการแจกให้แก่บรรดาพ่อแม่พี่น้องคณะญาติธรรมคณะศรัทธาสาธุชนได้รับประทานในพระค่ำวันนี้ก็ขอให้ท่านได้มีสติปัญญามีความคิดดีเจริญดีอย่างต่างๆนะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยครับในช่วงนี้ญาติพี่น้องคณะศรัทธามาถึงแล้วก่อนที่จะเข้าไปสู่ยังบริเวณโดมพิธีการก็ดีเอาครับพรนอกยะถาวะลิวะหาปูลาปาลิปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปจิตังตุมหากังคิปะเมวะสมินสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยะสวัตโกภรวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพตาทุกโรกาพยาเวราโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรญปิวินะสันตุจเตสสาภวสปีติโยวิวาจันตุสัพพะลูโกวินาสันตุ
มาเตภวตวนตรโยสุขีกิกายุโกอภิวาทานาสีลิสานิจังวุตตาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัตันตุอายุวันโนสุขังพระลังขอขอบคุณอนุโมทนาตั้งหลวงพ่อธรรมครูอดุลวรปัญญาตลอดถึงคณะสถาวัดป่ามุ้ยได้มาร่วมในการร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรมของวัดสังขยอมในครั้งนี้ตัวสาธุสาธุสาธุในนามของคณะสถาคณะกรรมการวัดสังขยอมนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านอาจารย์พระครูอดุลวรปัญญาเจ้าวาดวัดป่ามุ้ยพร้อมคณะสงฆ์คณะสถาวัดป่ามุ้ยทุกหลังคาเรือนที่วันนี้ได้มาร่วมในงานเข้ายถาสันติธกรรมหรือว่าเข้ากรรมปริวาสกรรมของวัดของเรานะครับและร่วมทำบุญในการสร้างศาลาในครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับครับก็ขอเดินเชิญนะครับคณะสถาญาติโยมที่กำลังมาถึงนะครับเดินเชิญเดินเชิญเข้ามาภายในบริเวณวัดสังขยอของเรานะครับเป็นสกรรมเน่งเราตีเหว่าคืนนี้คืนสุดท้ายเราก็จะเริ่มพุทธ2 ทุ่มกันเลยกันนะครับเราจะได้ฟังลุงแซมให้ใจลุงแซมนะเทศนาธรรม2 ทุ่มนะฮะแล้ววันพรุ่งนี้ตื่นเจ้าสาธุสาธุอีแม่ชื่ออย่างครับอีแม่ชื่ออย่างนางเอศรีนนท์เป็นเจ้าภาพปูกระเบื้องครับนางเอศรีนวลอนุโมทนาบุญเน้ออีแม่อีแม่เอศรีนวลร่วมทำบุญปลูกกระเบื้องทำ100 บาท100 บาทก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจนะครับปลูกกระเบื้องแล้วจะทำชีวิตของเรามีแต่ชีวิตครอบครัวแข็งแรงนะครับมีสุขภาพกายแข็งแรงมีอายุยืนยาว100 สาวกบข้าพวสาสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวินาศสันตุยกไปกับไปสาธุสาธุปูกระเบื้องเนาะเท่าไหร่นะ300ที่อย่างครับนางสานายหม่องร่วมทำบุญร่วมทำบุญปูกระเบื้อง1 ตารางเมตร300 บาทอุทิศส่วนกุศลให้แก่ลูกที่จะไปชื่อว่าเด็กหญิงเนี่ยไม่ได้ตั้งชื่อนายสานางหม่องเนาะนายสานางหม่องร่วมทำบุญนะครับทำบุญให้ลูกชื่อน้องหมวยนะครับเป็นเจ้าภาพนะฮะ300นะครับ200นะครับสาธุอนุโมทนาบุญเน้อนะครับกับอันนี้ของที่ไหนอาจารย์ป้ามุ้ยขออนุโมทนาบุญกับท่านอาจารย์พระครูวิโรจน์ชยาพรเดชครูบาทนงตุลุงแซมไอ้ใจนะครับร่วมทำบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมแถม500 บาทอนุโมทนาบุญนะครับอนุโมทนาบุญกับขอบพระคุณนะครับญาติโยมทุกท่านเนี่ยคืนนี้เป็นคืนพิเศษนะครับคืนพิเศษเขาจะได้ฟังพระธรรมเทศนาเขาจะได้ไปเอาจะได้รู้จักไอ้แซมลุงใจไอ้ใจลุงแซมวันนี้นะครับเจอเนี่ยญาติโยมมาถึงอะไรเข้าไปนั่งใกล้ๆเนี่ยตอนนี้ยังไก่อยู่นั่นน่ะจะเบอร์ได้หันเขาไปนั่งใกล้ๆเขาจะได้หันไอ้แซมลุงใจนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับไปถึงยังบรรดาประชาชนที่อยู่บริเวณรอบวัดสังขยอมนะครับในช่วง3 คืนในช่วง3 คืน 4 วันที่ผ่านมานะฮะทางวัดได้มีการประชาสัมพันธ์งานเข้ายถาสันติธกรรมหรือว่าเข้าปริวาสกรรมประกาศเชิญชวนญาติโยมมาร่วมทำบุญมีพระสงฆ์เจริญทำวัดเช้าตี 4ทำวัดเย็น6 โมงเย็นนะฮะแล้วก็มีเสียงประชาสัมพันธ์ทั้งวันทั้งคืนอาจจะไปรบกวนบรรดาคณะ
พ่อแม่พี่น้องหรือว่าประชาชนที่อยู่ในบริเวณและละแวกใกล้ๆยังสถานที่วัดสังฆยอมนะครับในนามของคณะคณะกรรมการวัดในนามของท่านอาจารย์พระครูสถิตธุราธรเจ้าวาดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับถ้าหากว่าเสียงนี้รบกวนก็ถือว่าเป็นเสียงบุญนะครับเพราะว่าการเข้าปริวาสกรรมนั้นพระสงฆ์จำนวนถึง21รูปเนี่ยที่มาเข้าปริวาสกรรมหรือว่ายถาสันติกรรมนะที่วัดสังฆยอมของเราถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่บรรดาประชาชนหรือว่าท่านญาติพี่น้องคณะสถาญาติโยมที่อยู่ในบริเวณละแวกใกล้ๆวัดจะได้ถือโอกาสทำบุญเพราะว่าการเข้ายถาสันติกรรมหรือปริวาสกรรมเนี่ยก็คือพระสงฆ์ท่านได้มาแสดงความบริสุทธิ์ทั้งกายใจนะครับและถือโอกาสประกาศให้พรให้แสดงให้สิ่งดีๆแก่ญาติโยมทุกท่านดังนั้นญาติโยมทุกท่านก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะร่วมทำบุญนะครับเป็นเสียงสวรรค์นะเสียงสวรรค์ตอนเช้าตอนตี 4เราได้ยินพระท่านจะคำว่าเช้านี่ก็เป็นดุจเสียงสวรรค์ความเย็นกายเย็นใจจะเกิดขึ้นแก่เราแล้วก็ถือโอกาสมาร่วมทำบุญด้วยนะครับเนาะก็ขอแจ้งให้กับประชาชนหรือว่าชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนะครับใกล้ๆบริเวณวัดสังฆยอมของเราซึ่งพรุ่งนี้ประมาณ8 โมงกว่าก็มีวิธีการออกยถาสันติกรรมเป็นนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับครับในช่วงนี้นะครับเราก็จะรอเวลาคืนนี้เป็นคืนพิเศษพระจะเริ่ม20 ทุ่มญาติโยมทุกท่านมาถึงแล้วเข้าไปนั่งใกล้ๆเนี่ยเข้าไปนั่งใกล้ๆหรือจะอยู่ที่โดมแน่ศาลาการประเรียนอาสะโพปถัมภ์สามัคคีที่นี่ก็ได้นะครับเพราะว่าเราได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้เพื่อท่านจะได้หันเวลาท่านลุงใจอาแซมเบิ้ลจัดเทศนาธรรมในคืนวันนี้คืนพิเศษนะครับกายญาติโยมผู้ใดจะเป็นเจ้าภาพกันเต้กับเจอได้เนี่ยตอนนี้ได้มีแล้วนะครับมีแต่ก็ถ้าหากว่าท่านใดจะมีส่วนร่วมก็เรียนเชิญนะครับซึ่งในคืนวันนี้เจ้าภาพกันเต้ที่จะต้องไปประเคนกันเต้นะครับก็มีนางสาววลัยพันธ์โยธามาศนางสาวอรวรรณหนูโยธามาศนายบุญเลิศนางคำมูลแสนคำท่านร้อยตรีพิชัยคุณจุฑามาศพับพุ่งพ่อหนานอินสมเตปินคุณสุพินศักรุ่งพงษากุลพ่อหนานอินสมเตปินหรือว่านานเจสีเนี่ยอีแม่ตะกี้อีแม่ถามหาว่านานเจสีคนไหนก็คือพ่อหนานอินสมเตปินนะครับคุณสุพินศักรุ่งโพธากุลคุณธนากรคุณจันเพ็ญสุราตะโกคุณจินดากับสาธุนี้คนแม่ประภัสสรจันผาร่วมเป็นเจ้าภาพกระเบื้อง200 บาท200 บาทนะครับอนุโมทนาบุญเถิดนะครับอนุโมทนาบุญเถิดเด้อบุญใหญ่บุญนักสักใหญ่นะครับ200 บาทเจ้าภาพกันเต้คืนนี้นะครับนางจินคุณจินดาคุณพิสันอุทัยคุณศรีทนคุณปทุมชัยชนะแม่คำออนชัยวันคณะสถาจากคลื่นวิทยุ104.50 เมกะเฮิรตซ์ธรรมะสู่ใจคุณจินตะสุพางคุณสุรีพรหวังทรัพย์ทวีคณะสถาหมู่ 8บ้านเด่นสันขยอมอันนี้ก็เป็นอยู่11 คณะ12 คณะนะครับต่อไปท่านใดที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพกันเต้คืนนี้เรียนเชิญเรียนเชิญเจริญพรได้นะครับเรียนเชิญเจริญพรได้วันนี้เรายังมีโฮงตาลนะครับหลังจากที่เราฟังเทศฟังธรรมแล้วโฮงตาลหลายโฮงตาลก็จะมาออกโฮงตาลให้บรรดาคณะสัตยาญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้ร่วมรับประทานอาหารโฮงตาลกันก็ถือว่าบุญหูนะครับบุญหูที่เราได้ยินตัวเจ้าเปิ้นมาเทศนาธรรมในทุกคืนที่ผ่านมาคืนแรกก็ครูบาวัชรพงศ์กันตะสาโลหรือว่าท่านพระครูวินัยสารโสภิตที่31นะครับเกินไปที่1ครูบาสังวรสังเวโรหลวงพ่อครูวิพัฒน์ธีรสังวรเขานะครับแต่คืนนี้ก็พระอธิการดนัยนันทธรรมิโกครูบาดนัย
ที่เตมาเทศตามมึงอ่ะแสดงพระธรรมเทศนาในคืนนี้กับคืนพิเศษนะครับครูบาทันดงท่านอาจารย์พระกุลวิโรจน์ชียาภรณ์เนี่ยที่จะได้เทศนาธรรมเอาจะได้รับฟังนะครับก็ทำสักกรรมหนึ่งนะครับทำสักกรรมหนึ่งตอนนี้เวลายังเจ้าอยู่เป็นอย่างสักกรรมอนุโมทนาบุญนะครับอนุโมทนาบุญสาธุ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 กาสะวยังพันเตขออนุโมทนาบุญกับท่านพันตำรวจตรีวิรักคำเชื้อจากสถานีตำรวจภูธรสันทรายร่วมทำบุญเทปืนศาลาแห่ง300 บาท300 บาทขออานิสงส์บารมีนี้ให้ท่านได้เจริญในยศจากพันตำรวจตรีวิรักคำเชื้อขึ้นเป็นพันตำรวจโทวิรักคำเชื้อนะจากสารวัตรขึ้นเป็นรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรต่อไปนะครับอานิสงส์ใหญ่สาธุสาธุสาธุกษานี่เป็นอานิสงส์ใหญ่นะฮะอานิสงส์ใหญ่ความมั่นคงแข็งแรงจะเกิดขึ้นถึงแก่บรรดาคณะสัตยาญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลในวันนี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับวันนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่บุญหนักสักใหญ่เราทำบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมเมื่อศาลาปฏิบัติธรรมนี้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเรามาร่วมปฏิบัติธรรมก็จะเกิดความเป็นบันแสงสว่างทางปัญญาให้รู้แจ้งแทงตลอดซึ่งปัญหาอุปสรรคต่างๆมาร่วมทำบุญสุนทรทานให้แก่พระเจ้าพระสงฆ์ได้แก่พระเจ้าพระสงฆ์จำนวนถึง21 รูปวันพวกนี้เนอะพวกนี้21 รูปนะแต่ว่าที่มาเข้ายถาสันติกรรมหรือว่าเข้าปริวาสกรรมเนี่ย14 รูปก็คือพระเจ้าพระสงฆ์ในเขตตำบลสันทรายน้อยสันพระเนตรโดยมีวัดของเฮาเป็นหลักก็คือท่านอาจารย์พระครูบามนสถิตทุลาธรครูบาแก่นพระครูประหลัดดร.กิติพงศ์กิติโสพโนโดยมีขั้นครูบาหลายรูปหลายตนนะครับที่มานั่งเข้าปฏิบัติธรรมมือเห่าและกลับมาร่วมทำบุญมาร่วมฮื้อศีลฮื้อปอนบรรดาพ่อแม่พี่น้องคณะสัตยาก็ใช้เวลาในช่วงนี้มาตานทำหาบรรดาญาติโกโหติกาที่เปิ้นลารับสังขารไปแล้วนะเมื่อเจ้าก็หอร่วมพิธีสืบโหราชตาก็ถือว่าอย่างที่หลวงพ่อครูบาสังวรตะกี้นะครับว่าการสืบชะตาเนี่ยจะมีเฉพาะการเข้ายถาสันติกรรมหรือว่าเข้าปริวาสกรรมในวัดเท่านั้นนะครับแต่ที่ป่าช้าจะบอกมีเชิญอาจารย์จำนงมาที่บนพิธีเนอร์ครับผมกราบขอบพระคุณครับ
กราบนมัสการท่านอาจารย์พระกูลสถิตุราธรเจ้าวาดวัดสันคยอมองค์ประธานสงฆ์ในพิธีที่เคารพอย่างสูงนมัสการพระสงฆ์เถรานุเถระที่เคารพทุกๆรูปเรียนท่านพันตำรวจโทธเนศวิบูลย์เกียรติท่านรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสันทรายประธานในพิธีที่เคารพท่านผู้มีเกียรติที่นับถือทุกท่านการแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในโอกาสเข้ายถาสันติกรรมของคณะสงฆ์ตำบลสันทรายน้อยณวัดสันคยอมแห่งนี้ได้ขึ้นวันนี้ทางคณะกรรมการจัดงานได้กราบรัตนาท่านอาจารย์พระครูวิโรธชิยาพรหรือว่าครูบาทนงเจ้าวาดวัดบทบ้านบทน้ำดิบอำเภอป่าสางจังหวัดลำพูนจักได้โปรดเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาดึงกันในการทำบุญเข้ายถาสันติกรรมหรือว่าเข้าปริวาสกรรมในเกณฑ์วันนี้โดยในเกณฑ์วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านพันตำรวจโทธเนศวิบูลย์เกียรติท่านรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสันทรายได้ให้เกียรติเป็นประธานในการประกอบพิธีการทางด้านศาสนาในคืนวันนี้ซึ่งในการประกอบพิธีการทางด้านศาสนาในคืนวันนี้นั้นจะเริ่มต้นโดยการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยหลังจากนั้นจะจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและเบื้องหน้ารูปภาพของหลวงพ่อพระครูโอภาสวิหารกิจอดีตรองเจ้าคณะอำเภอสันทรายอดีตเจ้าวาดวัดสันคยอมและหลังจากนั้นจะเปิดควยถวายเครื่องราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีศีลมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทางคณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดสันคยอมได้จัดงานเข้ายถาสันติกรรมแห่งนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในมงคลพระโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีศีลมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ7 รอบ 72 พรรษาในวันที่28 กรกฎาคม 2567 ที่จะถึงหน้านี้ก็ถือว่าเป็นพิธีเฉลิมพระเกียรตินะครับและหลังจากนั้นพระอาจารย์มคณายกของวัดสังคยอมจะได้นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมทานเบญจศีลหลังจากนั้นจะได้เรียนเชิญเท่าเกียรติหนึ่งท่านจุดเทียนส่องธรรมเบื้องหน้าธรรมเทศน์พระอาจารย์มคณายกกล่าวอาราธนาธรรมท่านอาจารย์พระครูวิโรธชิยาพรหรือว่าครูบาทนงจะได้เทศนาธรรมเด้งกันจบแล้วจะได้น้อมถวายจตุปัจจัยกันเทศชุดที่หนึ่งหลังจากนั้นก็จะได้เรียนเชิญคณะสถานที่เป็นเจ้าภาพในคืนนี้เข้าน้อมถวายกันเทศในแต่ละต้นนะครับหลังจากนั้นท่านครูบาทนงก็จะได้อนุโมทนาคาถาฮือพรก็เป็นอันเสร็จพิธีการในการที่จะสดับพระธรรมเทศนาในคืนนี้อันเป็นคืนที่4คืนพิเศษในวันนี้คณะสัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้มาพร้อมกันณบริเวณมณฑลพิธีณวัดสันคยอมบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วในเบื้องต้นประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยณเบื้องหน้าองค์พระประธานประจำสถานที่เข้ายถาสันติกรรมในคืนนี้ครับจึงขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทธเนศวิบูลย์เกียรติท่านรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสันทรายได้ให้เกียรติเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ
ขอเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นพร้อมกันครับลำดับต่อจากนี้ไปนะครับขอเรียนเชิญพ่อหลวงรุ่งรัตน์พรหมจารีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8บ้านสันขยอมเด่นได้จุดธูปเทียนข้างทองน้อยณเบื้องหน้ารูปภาพของหลวงพ่อพระครูโอภาสวิหารกิจอดีตเจ้าวาดวัดสันขยอมอดีตรองเจ้าคณะอำเภอสันทรายครับและหลังจากนั้นขอเชิญพระหลวงรุ่งรัตน์พรหมจารีได้เปิดกล้วยเครื่องราชสักการะถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ขอเชิญคณะสัตยาญาติโยมท่านผู้เกี่ยวข้องท่านยืนขึ้นครับลำดับต่อจากนี้ไปขอเชิญพ่ออาจารย์แม่คณะยกจากวัดสันขยอมนำทุกท่านกล่าวกรรมบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานเบญจศีลตามลำดับณ บัดนี้ครับ ครับเรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาธูปเทียนดอกไม้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยกล่าวคำสมทานเบญจศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบหนึ่งกราบสองกราบสามอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบมะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามมาทุติยัมปีมะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามมาตติยัมปีมะยังพันเตติสารเนนะสหศีลานิยาจามมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิ พุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ติสรณกัมมนังนิธิตา อามะพันเต ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะตังสมาธิญามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อะทินนาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิญามิ อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะตังสมาธิญามิ กาเมสุมิชาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตา เวระมณีสิกขาปะตังสมาธิญามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัจจะปมาตฐานา เวระมณีสิกขาปะตังสมาธิญามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานเนสีเลนะสุกติงยันติสีเลนะโภคสัมปตาสีเลนะนิพุติงยันติตัสสมมาสีลังวิโสทะเย สาธุสาธุสาธุ ลำดับต่อจากนี้ไปท่านอาจารย์พระคุณวิโรจน์ชิยาพรหรือว่าครูบาท่านดงเจ้าวาดวัดโบสถ์น้ำทิพย์อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนจะได้โปรดเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาดึงกันนะครับจึงก่อเรียนเชิญท่านร้อยตรีสมชาติอินปันได้ดีฐานจิตจุดเทียนบูชาส่องธรรมณเบื้องหน้าธรรมเทศก่อเรียนเชิญท่านร้อยตรีสมชาติอินปันครับเรียนเชิญท่านครับ
และในนามของผู้ร่วมพิธีทุกคนขอขอบพระคุณท่านร้อยตรีสมชาติอินปันเป็นอย่างยิ่งที่ได้ให้เกียรติจุดเทียนปูจาทรงธรรมนะครับสำหรับตัวจากนี้ไปท่านพระอาจารย์มกรายกประจำวัดสันขยอมจะได้อัฒนาธรรมและบัดนี้ครับภมมาจโรกาธิปติสหัมปติกัดอัญชรีอันทิวรังอายาจัทะสันติทะสตะกรชาคชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปะชังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกาเลนะธัมมสวนังเอตัมมังคะละมุตตะมันติติขอถวายความเคารพนอบน้อมเป็นติรัตนปูจาแก่พระแก้วเจ้าทั้งสามประการอันมีองค์สรีสัมมาสัมโพธิญาณพระพุทธเจ้าเป็นเกาเป็นประธานเนื้อเกลาเนื้อกระหม่อมขอถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูสถิตธุราธรเจ้าวาดวัดสันขยอมท่านพระครูอดุลวรปัญญารองเจ้าคณะตำบลหนองจอมเจ้าวาดวัดฟ้ามุยพร้อมด้วยครูบาอาจารย์คณะพระสังฆาธิการทุกๆรูปที่ได้เมตตาเข้าวัดปฏิบัติธรรมอย่างสถานที่วัดสันขยอมแห่งนี้ด้วยความเคารพยิ่งศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันในค่ำคืนนี้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านแต่จองเพื่อที่จะมาร่วมในการเข้าวัดปฏิบัติธรรมของพระเจ้าประสงค์เพื่อจะสมทบทุนในการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมของวัดสันขยอมของเฮาที่นี่คาดว่าเข้ากรรมแล้วก็น่าจะสร้างเสร็จได้ข่าวว่าได้หลายล้านละถ้ามาล้านบานก็ล้านตุเนี่ยศรัทธาเฮาตันหลายเอามือลงได้ท่านลองก็เอามือลงได้เนาะกินน้ำขิงเนี่ยท่านเฮ้ยอาตมาภาพกินตะกี้ละสะอาดคอดีขนาดนั้นเฮาท่านทั้งหลายมาร่วมการฟังน้ำฟังธรรมในค่ำคืนนี้เนี่ยถือว่าท่านทั้งหลายมาหากำไรใส่ชีวิตนะทำไมถึงบอกว่ามาหากำไรใส่ชีวิตเพราะว่าการจะมานั่งฟังธรรมเนี่ยถ้าในสมัยปัจจุบันเป็นเรื่องที่หาได้ยากอย่าใดหนึ่งหน้าที่การงานถามเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้านยังไม่ได้เข้าได้ฮะดูยังใส่ชุดนี้อยู่ถ้าหากว่ามามีการมามีงานอย่างเป็นแต่เป็นว่าก็มาได้มานั่งฟังเทศน์เพราะว่าต้องอยู่ทำการทำงานสองสังขารบ่อำนวยกาศรัทธามานี่บางคนถ้าลูกหลานมาส่งตึงบ่ได้มาบางคนนั้นศรัทธาญาติโยมขนาดว่าถนนหน้าวัดสันขยอมมันจะข้ามใช้เวลาเป็น20 นาทีป่ะพอแล้วพอแหมตะก้อนี่เตียวข้ามสบายมากบัดเดียวนิดรถตังใดเป็นตังใดบ่โหยืนจึงให้ไป20 นาทีปุ๊บกว่าจะข้ามมาได้
บางคนนี่ออกใจขี้ค้านไปเหี่ยยะใดเจ็บแข้งเจ็บขาแต่ที่นี่ดีเปิดหือนั่งเก้าอี้มัดสถาญาติโยมนั่งเก้าอี้หมอปอนั่งตั้งหลังบาหันตู้เจ้าทีเอาจอไปไว้เหี่ยก่อนมาเชื่อถามโมนั่งตั้งหลังหันตู้เจ้าหัวเพ่เนี่ยเปิดหือหันตู้เจ้าชัดๆเนี่ยฟังก็ฟังทำชัดๆหันก็หันหน้าตู้เจ้าชัดๆถ้าบัดชัดแล้วเขาจะไปเล่ากันอย่างอาตมาผ้าไปเทศแล้วมันหันตู้เจ้าบัดชัดมายื้อพอหน้าอาตมาภาพแล้วก็ไปอู้ในผามแม่ครัวแต่ว่าผามแม่ครัวนี่ติดตั้งหลังตู้เจ้าเทศเพิ่นเอาผ้าม่านเขากันเขาว่าโอ้อยู่ไก่พ่อบาหันฟังเสียงกูก็ว่าเท่าไทยแฮมม่อก็ตู้เจ้าตัวเทศนะกะอีว่ามันห้องตัวเทศมันจะว่าตนเทศนะตู้เจ้าตัวที่เทศนะกะนายาใดแต่กี้ไปยื้อพอแน่มาละโอ้ยก็นึกว่าเท่าอย่างเสียงไม่ใช่เท่าเมืองว่ายาใดหน้ามดอย่างหมาน้อยนี่ เอาตู้ไปเปียกจะปูนให้แล้วเนี่ยอันนี้เปิ้นดูเปิ้นฮ้องว่าเปิ้นจ้างในการที่จะทำให้สถาญาติโยมนั้นเนี่ยได้เข้าใจในน้ำในธรรมสถาญาติโยมทั้งหลายอาตมาภาพมานี่นะเกือบล้ำแล้วหรอท่านลองเพราะว่าปากกลางมันอยู่แมะไฟเขียวไฟแดงถ้าแหมน้อยนี่มันดึงได้ไปเกี่ยวเอาเทศบาลสันทรายพุ่นนะเกือบล้ำแล้วพอดีว่าก็สอบถามเส้นทางมาก็ถือว่าใจได้เพื่อก็บอกต่างจัดดีข่าวก่อนตมาภาพไปเทศเจ้าภาพมันมาได้บอกละเอียดบอกแค่ว่าเมื่อไปถึง3 แยกหลังวัดให้เลี้ยวไปตามไฟกิ่งอาตมาภาพก็โอเคก็นึกว่ามันมีไฟกิ่งเดียวบอกกองไปถึงหลังวัด3 แยกแต่มันก็มีไฟกิ่งเหี่ยกูเส้นน่ะ3 เส้นน่ะแล้วเราจะยะใดโทรไปหาเจ้าภาพก็บ่ฮับสถาญาติโยมยิงเหี่ยพอ2 ทุ่มถ้าไปผิดมันก็ต้องได้เสียเวลาวกมาเลี้ยวพอแต่ไงวัดหันพระธาตุมีห้านตมาภาพก็ยกมือแหละสาธุหากพระธาตุศักดิ์สิทธิ์แต่ขอให้ข้าเจ้าไปเตดถูกที่ถูกทางมีอย่างช่วยนำทางข้าเจ้ากำเตอสาธุพระธาตุนั่นก็ศักดิ์สิทธิ์อีแม่บอกกองเอามือลงป๊อบลดสลับเปาไก่แน่เข้าไปเขาก็บอกโชเฟอร์ว่าตัวมันไปเลยมันถึงไปขายบ้านศพปนอีเนาะโชเฟอร์ก็ได้ดังใจฮักพวงมาลัยตัวโกนได้เหี่ย3 หลังมันเลี้ยวเข้าบ้านไม่ใช่วะ ได้แฮกลูดมันไปส่งเฮาสักกรรม มันเลี้ยวเข้าบ้านเฮาก็โมโหว่าได้เฮาก็ถามไอ้มาสมิตดังใดมันจีไปดังหลังไปดังปูนกะตุมาอย่างเพวะเฮาก็เกิดในใจก็ตุยมาในไกเนาะซาลาเปาเต็มตู้อะอันเนี้ยเอาแน่เอานอนบัดใดสถาญาติโยมทั้งหลายแต่อันนี้เป็นปีถนนใหญ่ยังแควหน่อยแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆได้ฉะนั้นการฟังน้ำฟังธรรมเนี่ยเพิ่นบอกว่าฟังน้ำฟังธรรมให้มันม่วนมันจะเกิดความเข้าใจนี่ทำไมต้องฟังให้มันม่วนถ้าลองอาตมาภาพเทศเป็นน้ำเป็นธรรมอาตมาภาพว่ารับตั้งแต่ตำนวดแผ่วประจานบ่เพราะว่าเขาแยกการมาวันค่ำท่านเนาะแล้วมานั่งฟังตัวเจ้าเป็นน้ำเป็นธรรมรับอย่างเดียวเด้อกะอาตมาภาพตะกอนก็ออกขึ้น96อันนี้เปิ้นไลฟ์สดด้วยกันเนาะพี่เนาะเปิ้นไลฟ์สดด้วยนะออกขึ้น96บักกองออกได้สะเกิงสะกังเปิดสายหน้าใหม่ก็โทรเข้ามากรี๊ดมาภาพก็ห้าบสายเจริญปอนไหว้ชาเจ้าเจริญปอนอันนี้ไผแม่แก้วเจ้าอยู่ที่ไหนฉันขยอมเจ้าโอ้อีแม่ว่าใดอุ้ยฟังตุแล้วม่วนแต่กับอีแม่ม่วนเจ้าเป็นได้พ้องรับดีมันฟังว่าม่วนแล้วสุดท้ายมันรับดี
แสดงว่าเอาธรรมะเป็นยานอนหลับนี่ฉะนั้นอาตมาภาพตึงมาเทศให้คนหลับนะมาตั้งเทศให้คนม่วนแล้วคนมันถึงจะเข้าใจซะได้หลายๆคนเนี่ยอาตมาภาพจะถามนะเฮามาในวัดเฮามายะใดบางคนบอกว่ามาปงกับท่านถามว่าปงได้แต่ว่าผู้จันเนี่ยผู้จันนี่ดีเฮ้ยหนุ่มอยู่ใจการได้หลายอยู่บางที่ผู้จันเท่าเนอะไม่ใช่เท่าธรรมดานะท่าน89อย่างอาตมาภาพไปเทศพระอาจารย์นั่งเอาหัวมุธรรมะกูเขาก็จิป้อนานเงยหน้ามามาแล้วมาขวายกะบอกขวายก็ทุ่มเกิงนะกะให้ไปอยู่บ้านนี่หลับไปมันก็89แล้วบ่ดีปลดเกษียณนะน้อป้อนานเริ่มได้เลยเปี่ยไม้มาถูกเจ้าอยู่อย่างไรก็คือมาเอาถึงซ้อหายาปลอยมันมีนี่อยู่แกถ้ามันตากง่ายกูจะเอาถอกใส่ปากมาก่อนเลยเนาะปฐมพยาบาลเบื้องต้นยาครอบจักรวาลหลบปลอยเมื่อกองจะไหว้ผ้าเนาะธโมสังโฆภัยตัวป้อมมาได้เด้อเขี้ยวฝักโตกันเบาฟังเอามาหวังเหมือนเรื่องใจเรื่องแบบเดิมมันก็บอกกองเขี้ยวฝักตกนะป้าเขายังโม่งอึ่งนะโหแต่นะแต่ล้อมเขี้ยวฝักตกโบปากยังโม่งอึ่งโอ้เผื่อเบอร์ฝากครับไปเอาใส่อิมินาสกาเลนะโอ้โหลูกคอนี่สุดยอดนะแต่ฟังเป็นกรรมเขาก็ว่าบัตตันมันนะถ้ากรรมเขากับปั่นศีลเนาะเขาก็ว่าปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิพ่อจานมาใช่พ่อจานปานาอยู่มันจะดุเอาโคนคอมันเท่าแล้วมันค่อยหลับมาว่าซ้ำกันไปซ้ำกันมานานได้ขีนว่าเอาของเขาเนาะว่ะนี่ยังแฟนกับพ่อจ่าหนุ่มยังนั่งพ่อละแม่ได้อยู่ถามว่านั่งนี่นั่งได้กี่คนบางคนนี่ถามเอาเตอะนั่งคดตะวายนะว่านั่งคดตะวายได้เนาะมากองนั่งแต่ยิ่งพออย่างลิเกฮูลูนี่ยกเข่าขึ้นในอย่างล่ำเหลือเนาะอย่างลิเกฮูลูภาคใต้นะดังนั้นคนเฮาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมาวัดมาวานี่นะบางคนมาว่าโป่งนี่อาตมาภาพมาว่าโป่งมาได้จะไปโป่งได้อย่างใดท่านเพราะว่าใดบทสวดว่ามนุษย์เราเอ้ยเกิดมาทำไมเนี่ยก็เพื่อนถามนะนิพพานมีสุขอยู่ใหญ่มีไปตัณหาหน่วงหนักหน่วงชักหน่วงไว้ดูฉันไปไม่ได้ตัณหาผูกพันเนี่ยมันตอบว่าตัณหามันนักมันไปมาได้ห่วงนั้นพันผูกห่วงลูกห่วงล้านห่วงทรัพย์สินสลิงคานเนี่ยเขียวๆแดงๆเปิ้นก็ถามจงสละเสียเถิดมันตอบว่าใดอีกเนี่ยจะไปเอาโป่งได้อย่างใดบางคนนอนวัดนอนวาถือศีลกินธรรมนอนวัดนะเน็ตเชื่อกะตอนที่เปิ้นส่วนกรรมฐานนี่นะอย่างใดหมดเตื้อกลัวไม่ได้ขึ้นนิพพานอาเทอีมาชาเม
ปิงทาเยเทชาโลมานาคาทันตาบางคนใส่เขี้ยวปอมมาในเขี้ยวยื่นมันยังเขี้ยวหน้ามาเนี่ยนาโมพุทธายะนาโมแล้วนั่งในกว่าเพื่อนมาหามานั่งหลังตู้นี่ก่อนนี่ไรตู้มีไหมยื้อปากไปทางไม้ปะอันนี้จะว่าจะตัวเจ้าเอาไม้ลิงยันบึ้นปากไปโดยไม้อยู่อย่างมาเมียงอนตัวเจ้านี่นะโอ้เป็นกระสากเมียงนาตีแถวงอนตู้เสด็จติงดังแบบมาแล้วเมื่อคืนเพิ่นเฮือรับบัรับอีแม่กลางสุดแต่สมัยนี้นะแล้วก็นั่งในสุดช่อนบ่อนแชนแบนก็ยังผีปุญญานี่เหยียดตีนี่ฮะรับละกาจันฟองบัรับเตือหลองอุ้ยจะไปฟังรับเตืออันได้ยินก็เขาเล่ากาจันขยอมพวกหนางเขาเล่าว่าใดก็เขาว่าตุ๊กแกงหน่ายเล่าขวัญกันนี่นะตะเจ้านี่อีมาชาหมิงนี่เล่าขวัญทูเจ้าละอยู่ปืนมีหานนั่นได้สักชั่วโมงอ่ะบ่มีไปฟังแล้วบ่เรื่องเล่าเช้านี้หมดแล้วบ่รับบ่กองรับปืนวิหารนั้นเหลือฟาร์มอึงก่อนเจ้าดาญาติโยมป้าจันป้านานเจ้าก็แหล่งเท่าแหล่งขนดังอ๋อแต่นะแต่ก่อนเป็นสาวนี่ขนนะฮักฟีบ่กองได้สักลูกสองแล้วสนใจสักอย่างลูกสองได้ตายจังมาเตยเนี่ยเหรอคนเท่าในวิหารกันนะตั้งเหนือเอาละตั้งใต้มายอมกันตั้งเหนือก็ว้ามันใต้ก็อีแม่ตั้งกลางนอนบานลับบินเหนือก็ได้บินใต้ก็ได้แล้วมันจะมีฮันช็อตหนึ่งถ้าคนดังจนถึงขีดสุดมันละอีนะมันตึงแกนกูคนเนี่ยมาก้องคนดังมาถึงวู้ละแกนมาถึงแกน190ป่ะนะให้มาแกนบะหมี่อีแม่นั้นถึงเวลาแล้วบอจักผ้าห่มมากำลังจะเอาคุมหัวนอนจะดีอีแม่ตัวคนตะกี้จี้ขี้ข้างละไปส่งกูเข้าห้องน้ำกำหรอถึงมาได้หลับไปส่งมาเข้าห้องน้ำปีกไม้ตื่นยังเก่าแฮมซีนมาอีแม่น่าหายแซบหลังเนี่ยสถานญาติโยมทั้งหลายฉะนั้นเฮามาวัดถ้ามาปงแล้วเฮามาญาติใดเฮามาให้มันหูสถานญาติโยมทั้งหลายเอาเวลาก่อนเดี๋ยวมันจะเลยเวลาเปิ่นเฮามาให้มันหูตัวเดียวอย่างนี้รู้อะไรหนึ่งรู้จักการให้สถานญาติโยมพอนี่ก็ดูเจ้าภาพแต่ละเจ้าภาพมี11เจ้าภาพก่อนนะในค่ำคืนเนี่ยแล้วแต่ละเจ้าภาพถามว่าหลวงพ่อท่านพระครูสถิตดุราธรเพื่อไปจี้เพื่อไปบังคับมาก่อนท่านคุณตำรวจท่านมาเนี่ยหลวงพ่อไปบังคับท่านมาว่ะเพื่อเอาปืนไปจี้ว่ะคุณตำรวจไปสักยอมเดินไปนำหน้าไปมามีท่านมาด้วยความเต็มใจลูกเนี่ยถ้ามาเต็มใจมาอยู่ตะฮอดบาเดียวเนี่ยเนาะมาแจ้อย่างรุดมาได้กะมานั่งหน้าแล้วหรออันนี้เป็นว่ามาด้วยความเต็มใจทุกคนมาด้วยความเต็มใจแล้วให้หอมกันด้วยความเต็มใจคณะศรัทธาเพราะว่าสันขยอมแล้วเพราะมีที่แปลงที่สร้างเนี่ยเพราะว่าเขาช่วยกันแต่เนี่ยเขาช่วยกันด้วยความเต็มอกเต็มใจบางคนบัดตาลก็ยังจมในพระห้องว่าจะกินก็กลัวผ่านจะตาลก็กลัวเสี่ยงเหมือนตุลุงสมศักดิ์คนว่าผีข้ามบนคนข้ามหลุมมันน่ะผีข้ามบนคืออย่างกาสมาชิกศพเราเปิ้นตายสัก3 ศพนะจมละตายยังล่ำเรือบึดใจบึดปันเหนือบึดปันใจสอสตังกุ้มกระจายกาศพลักตัวเข้าเหี่ยกู้หมู่บ้านน่ะเนี่ยจมอยู่ห้านะออกมาแล้วลูกมันแบมืออีแม่เพื่อจะไปเข้าค่ายลูกเสือขอ500ผีก็ข้ามบนคนก็ข้ามลุ่มกูถึงมาม่วนกูจะไปวัดสันขยอมไปเข้ากำย้อม
จิตย้อมใจมากองเตียวเข้าปากประตูมาหันต้นคาโอ้ยตั้งใดก็ตายกุ้มก็เสียงตังเพื่อนมาเจอบังคับล่อต้นคาน่ะแต่ไผ่ไก่มากับมาหลอดสักคนเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้พอห้องว่าการเฮ้อเนี่ยเฮ้อด้วยจิตด้วยใจมีแม่นั่นนะจะโอ้เฮ้อฟังปติวสามาแต่มาภาพกันนั่งไหวชาเจ้าโอ้เจริญปอนโยมแม่มายาใดมาตานขันเข้าเจ้า70 ปลายแล้วลุงโอ้แม่มาตานฮื้อไผ่ตานฮื้อแฟนนี่ว่า70 ปลายยังห้องแฟนอยู่กะอ๋อให้เป็นดีเอ็นดูเนอะเตียวประสันยงอ่ะอีแม่ก้อยๆนั่งเนอะเจ้าอีแม่ตั้งจิตตั้งใจมาตานแต่หน่อยเจ้าตานฮื้อแฟนเป็นรักแรกพบมีหรออ๋อพอห่างคิ้วอย่างสกอตไบก็ถ้าเป็นสาวนี่คิ้วมันจะงามหรอถ้าเท่ามานี่หามันหมดกันอย่างสกอตไบนี่ถามว่ารักแรกพบอยู่วะก็ถ้าเลยนี้ไปก็มาพบไผ่แล้วก็นะมามันโอ้ดีกับอีแม่ยามอยู่เลี้ยงกายยามตายเลี้ยงวิญญาณเนาะเจ้าโอ้อีแม่เตรียมข้าวเตรียมของหมดแล้วกะเจ้าอีแม่นี่เป็นแมวโพงเลยเนาะก็มันยังก็เจ้าเย็นแต่ว่าอดีแม่อย่างใดเดี๋ยวก่อนตู้จะปั่นปอนนะเจ้าแล้วอีแม่ก็ไปถึงอีป้อเนอเจ้าจะเริ่มแล้วเนอะเจ้านะแมวพอเต็มกลางควงอ่ะมาลูกแถวฟ้ามุ่ยมันมาแมวอ่ะโอ้แกเนี่ยแม่เนอะห้องน้ำมีไหนไม่นี่ยากอ๋อไปขยี่ยวกับลูกเนี่ยอันนี้เบิ้ลจะเตรียมยาน้ำอาตมาว่าก็เลยจะอาปากขึ้นยาถาอีแม่นั้นว่าเฮียก่อนตัวเองอีหรอตัวเองนี่วะนะฮะท่านลองเหยพอนิ้วจี้พอยังไม่ดูการนี่ที่หยาดน้ำนะจันนั่งอ่ะตัวเองไปอยู่ตั้งใดก็ดี บินบนหนอากาศตกน้ำดำดิ่งผัวอีแม่นี่เป็นแมงจรแกอีนะก็มันมีอย่างเดียวนะกะบินบนฟ้าก็ได้อ่ะดำดินก็ได้ลงน้ำก็ได้แมงจรนะกะขอตัวเองมาบุญกินบุญทานเขาก็ปั่นปอนมาได้บ่เขาจะไข้หัวก็โคบปากไว้ตัวเองไปอยู่ตังใดมาเอาเนอแล้วลงท้ายว่าใดหัวก็รักนะจุ๊บอีกหรออ๋อเขาไปอยู่ได้แม่เขาก็ล่นเข้าหลังโฮงพวกกะมารักนะจุ๊บอีว่าอ๋อห่างกิ้วอย่างสนามเปตองอ่ะเนี่ยแต่ก็ดีนะว่ายังมากินมาทานเนี่ยคนเหนือเฮานี่ว่ายามอยู่เลี้ยงกายยามตายเลี้ยงวิญญาณเนี่ยมันมีประเพณีฉะนั้นเฮาฮื้อกินฮื้อตามันต้องอะไรใจคล่องอันนี้ประการแรกประการที่สองก็คือรู้จักการรักเนี่ยเดือนกุมภาแล้ว14 กุมภาวาเลนไทน์เนี่ยรู้จักการรักตุเจ้าบนห้องเมตตาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายคนเฮาเนี่ยมี2 อย่างนะ1เสน่ห์นอก2เสน่ห์ในเสน่ห์นอกก็การแต่งกายชำระสวยล้างคัดสีแต่งหน้าแต่งตาศรัทธาญาติโยมอันนี้พระฮ้องว่าเสน่ห์นอกบางคนจะแต่งหน้าให้งามแต่เวลาแต่งมันยังบ่งามเนาะแม่เนาะโอ้บางคนจะดัดขนตานี่ปากเบี้ยวตาขึ้นบนมั้งแต่นะจะดัดให้มันงานนะปากจักของลุ่มบนน่ะเสน่ห์ในก็คืออย่างปิยวาจากำอู้กำจ่าอ่อนหวานยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยเสน่ห์ใน
บางคนมีก้าเสน่ห์นอกบ่มีเสน่ห์ในมีหั่นคนเตียวเข้ามาหาอาตมาภาพตึงตั้งโต๊ะมีของดีอย่างก็ย่าใดกะประเด็นนี้ปี้เขาครอบครัวปี้เขาดึงอยู่หมาม่วนนะโต๊ะดึงได้ด่ากันกูวันน่ะต้องมีของดีอย่างก็มามีอย่างซักอย่างโอ้ยมาเป็นดีเปิ้งเห็นว่าอาตมาภาพก็นั่นแต่ที่จะเปิ้งป้าอาศัยได้มามีกะนางควักนางแกวกอีกว่าก็นางควักจะมีนางแกวกอีกอะมันมามีนะไม่ยกบักกอกหยอกหัวมันนะกันแต่มาภาพมามีซักอย่างโอ้ยแล้วจะยืนเนี่ยอันล่ำเหลือก็นี่มาใส่ละบาดเบิดนี่ว่าเขาก็ลำคาญมาจ้างยังได้พอไปพอมาปะน้ำขวดหนึ่งที่เพิ่นมาตางขันเข้าน้ำขวดน้อยเนี่ยตู้จะมนน้ำคือกินนี่มันช่วยได้กะช่วยได้กะอันตู้กับมนหรอเขาก็จะมีกระท่องกระถาอย่างท่านลองเขาก็แปลงปากว่าดังอยู่ว่าก็มักเคเขาว่าดังเขาจะว่าดังจะใดล่ะเนี่ยบางคนเนี่ยพ่ออาจารย์ถ้าว่าก้อยก็มันมาเต็มใจเนาะถ้าดูเจ้าเนี่ยถ้าดูเจ้าตนใดปั่นปอนดีก็เต็มใจนะบางตนขี้จี้เสียงล้ำปั่นต้านข้างเข้าปอนเด้อวางเดินเลยราคาชนะกันมาเป็นการทำมาเวลาบางเรื่องแบบนี้ดังหมดเองจะมาเป็นหมดนะบ้านนี่ไม่มึงหมดนะยังจังมึงละก็ยังมึงนอนนี่มันละมันยังน้อผีตายกว่าท่าฟ้ามันมามีชื่อกูแจ้ตู้แห่นี่ก็ยังมาอู้ดังผีตายกว่าท่าฟังตู้ก็อู้ก้อยงุ่มงำเนี่ยมีตัวลุงฮั่นตอนเนี่ยปัดเต้าเปิ้นเต็มใจปั่นปอนนี่กำลังขึ้นไปศรัทธามาตานขันเข้าฟังลงมาลืมเขี้ยวฝักเต้าปัตตางเข้าปั่นปอนเนี่ยเขี้ยวฝักก็มามีปัดตั้มปั่นปอนพยันโลกเครื่องบดไปเนี่ยเปิ้นว่าญาติหาแล้วนี่เขี้ยวเมียบัมบิบัมบัมบิบังนี่นะปัตตาน้ำลายย้อยบับบิบมันบิน้ำลายมันจะดูเจ้าฉากยอมให้นะอันนี้ก็ผีก็ฟังหมูเรื่องอะมั้งอย่างพวกบุบบับถ้ามาพากันมาจ้างย่าใดมอนไปใจอย่างใดโตอมไว้ลื่นได้ก็มาได้ใส่หวานไว้คายได้ก็มาได้เคี้ยวลมหมดเองพี่จะเอาก็เอาเพื่อความสุขของครอบครัวพี่ยอมเห็นหรอบ้านมาอยู่แม่บ้านเนี่ยท่านลองตกแมลงมาตมาภาพก็ท่าฟังผัวมันเมามาแล้วหรอเนี่ยผัวมันเมามาแล้วไอ้หลอกนี่ไม่มีหัวใจใครแน่นอนนี่หรอห้องเพลงยิงลายใจร้อนอยากย้อนกันปีปนตะกำบ้านนี้มาดึงมามีคนกันเมียมันเอาละหลอกขึ้นบึดล่ะเปิดประตูขันลั่งตั้งจะแอ้กับแม่ด่าหัวมันหั่นน้ำมนต์ตู้เหี่ยก่อนน่ะลองหมอสกรรมนะเปียน้ำมนต์เพื่อนโอมน้อยเดียวอันนี้หยอกบดขวดน้ำมนต์เต็มปากมันอู้ได้หมดอ่ะมันถามว่าไปไหนมาได้ฮะปันตายมันถึงมาเต็มใจน้ำมนต์เต็มปากมาดูต่างด่าพวกมันเฮ้ยนี่มันตัวอะไรทำไมปากป่องหยังพอหน้าคุยหยังอยู่บ้าเมียมันบ่าด่าเมียมันบอกว่าผัวมันก็ไปรับเหรอกันเที่ยงคืนผัวมันคนบาดเมียมันรอนั่งโชฟาก็ลื่นก็บ่ได้คายก็บ่ได้น้ำมนต์เที่ยงคืนใครรับก็ใครรับมาตู้กับน้ำมนต์ตู้เนี่ยมะน้ำตาปังพึกจากเที่ยงคืนเกิงอดได้แล้วตายเป็นตายจะมาเตอะลืนน้ำมนต์บึก
สัก5 นาทีมาเป็นอย่างสักอย่างหล่นออกมาหน้าบ้านเหลียวมาทางวัดตู้วะกี่ว่า มันยังด่าเขาได้อยู่เจ้ามันเตะเขารับละ อันเนี้ยบอกว่าใดบอกว่าถ้าเขาอยู่กันด้วยปิยวาจาเขาอู้กันม่วนอู้กันหลงทรงกันปอหูจักฮักกันแปลงกันเนี่ยจะอยู่อย่างใดมันก็ถึงม่วนสถาญาติยอมทั้งหลายตมาภาพเนี่ยท่านลองตมาภาพไปบรรยายให้ผู้ป่วยซึมเศร้าเพื่อนเป็นอันชนเผ่าประกองไปถึงนะมีนักมากันเด้อมีเป็น70-80 ปุ่นปอดแต่งหน้าเข่งเกี้ยวหมากเหลือจอมคำมังเวทกันเขาดึงกลัวขนาดเพื่อเข่งบากองอูได้สักชั่วโมงเนี่ยมันละลายหมดแล้วหรอความซึมเศร้ามันหายแล้วให้หัวกันเลิศอันนี้จะปีกนะแต่มาภาพเก็บครอบเก็บครัวแล้วอีแม่นั้นเตียวมาเจียวหมักจับมาตักเขาตุจ้าอีหลอพอหาตุเจ้าว่ะตุจ้าฟาตุเจ้าอูตะกี้ม่วงไปม่วงเงาอยู่ว่ะโอ้เป็นใดพ่องมีความสุขก็มีความสุขขนาดมีความสุขเหลืออยู่บ้างกันนะอยู่บ้านมันเป็นได้เฮาตื้อมาม่วมาตู้จากกับผัวเฮานะด่ากับกูว่าถ้าเป็ดปะได้เฮาคันได้ผัวเนี่ยตู้เจ้าเนี่ยบ่มาดีแล้วแล้วปากมีก็ขอบมากอ่ะเอาว่าไปเอาไม้เลยแม่เฮาอูดแต่นะถ้าแลกได้เฮาจะแลกกับตู้เจ้าเนี่ยอีว่าเฮาก็งามดูเนาะเอาไว้แม่ใจเย็นๆคนเฮาก้อยอู้ก้อยจากันปี่หูสองน้องหูหนึ่งเด้อแม่เนอะกันนี้ได้เปิ้นว่ามาเฮาก็ยิ้มใส่เหียเนอะสอนเปิ้นนี่แล้วก็เฮาจะขึ้นรถตู้เจ้าถ้ามาเปโพนะเฮาจะไปหาตู้เจ้าหน่อยเนาะจะเอาจนได้จนเป็นนะโอ้ยลืมมือมาหาท่านรองผู้กำกับเรื่องดีได้เนาะเนี่ยสถาญาติโยมคนเฮาไม่ต้องหูจังฮักกันประการต่อไปจะบอกให้มันเกินเวลานะตอนนี้จะ3 ทุ่มแล้วประการต่อไปเพราะว่าให้รู้จักการพอเนี่ยรู้จักกันพอว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมด44ตัวหูจักตัวเดียวคือพอมันก็มีความสุขนะสถาญาติโยมอันใดที่มันเป็นของเฮามันก็เป็นของเฮาอันใดที่มันมาแจ้ของเฮามันก็ตึงแจ้ของเฮาบ่ต้องไปโลภไปอำไปเอาของเปิ้นสถาญาติโยมลุงใจก็ไอ้แซมลุงใจแต่งตัวจัดดีขับรถกำลังจะออกบ้านไอ้แซมถามลุงใจจะไปไหนตั้งตัวจะดีแต่ลุงใจไว้มาแฉมกูว่าจะไปอำเภอจักกำอย่าบัดแฉมบ่าโอ้ลุงใจไปอย่างอำเภอ ก็ว่าจะไปชื่อหวยนะแฉมแต่ว่าอันผมฝากซื้อได้ก็มึงเอาเลขอย่างแฉม66มาแตกากูว่าหมดนี้ออก55ออกแฉมลุงหูได้อย่างใดก็จะขึ้นผีมาบอกกูงากามันว่าใดอันนั้นเมียลุงโขนกะมาหัวบ่ากูจะเอา55แฉมเอาผม66เอาคนใบเนาะได้เลยระวังน้ำตาจะเจ๊กหัวเข้าเนอะแฉมลุงใจซื้อมาละตกแมลงมารางวัลเลขท้าย2 ตัวงวดประจำวันที่32เขาต้องแปดไปเห็นหน่อยกันเลขที่ออก66เฮ้ยแซมแม่นเหลือเมียมันมาปูใจมึงซื้อว่า66อ่ะตัวไอ้แซมอ่ะโอ้ยกูจะไปถือจากใดจะก็มาเป็นยังมันมาเป็นยังใดไอ้แซมมันมาใจมาจ้ะลุงก็ท่านมันมาเอา55ขึ้นมันเหี้ยกะเก็บ66มันไว้กะมันมาดีกะสูจะไปมาปากก็เจ้าปากจะเป็นฉีจักไว้จะกรรมไอ้แซมมาแล้วลุงใจเป็นได้66เต็มคาบเอาแถมบ
บุญมีแต่กำบังจากมึงในแต่กูไปช้อจะประพบไข่ชันชายมาได้ชักใบหลอดแฉมกูเลยเอา55มาฝากมึงเนี่ยอ๋อที่จริง55ของไผ่ของลุงใจมาเป็นอย่างนะลุงเตือนหน้าก็เอาไม่ก็ได้เตือนนี่โจกบะหมี่ไปก่อนเนอะจกเด้งเนอะแถมเนอะได้ละ66ไอ้แซมไปขึ้นเงินลาบบังเมียมันข้ามากินเนอะลาบขี้โลบนั่นแหละปากดีแต่เอาฉันมีดโต๊บดีกะจะเอาสันมีดโต๊บปากเมียมันสักกรรมไอ้แซมมาล่ะลุงจ้าอยู่ก็เอาแถมอยู่จะไฟเพลุงมาหาผมกามาเอาไอ้หยังล่ำเลือดแถมเป็นไม้ลุงปุ้มปุ๊กผมเอามาให้ลุงนะมาขอบคุณลุงอ่ะขอบคุณอย่างแถมก็55ได้ลุงซื้อฮากาได้รางวัลที่2เนาะตากงายหัวตำเคียงว่าเมียมันว้ายเลือดผู้ใจว่ามันใจได้ลาบมันจ้ะลาบที่เคียงนั่นนะช่องแฉงโทรไปหาเทศบาลสันทรายหลวงว่าเอารถมาห้าปะเปิ้นปั๊มหัวใจช่องแฉงไปเดี๋ยวหงยาสันทรายว่าหมอปั๊มมันก็200,000ก็ที่เก็บไว้ก็ได้เป็น200,000เพราะกันมันโลภไปเอา2,000เพื่อนน่ะแต่มาได้หมูประเดียวเนี่ยมัน200,000อยู่ห้องฉุกเฉินมันก็โหเนี่ยคนเราจะไปโลภจะไปอำจะไปเอาของเปิ้นสถาญาติโยมทั้งหลายแล้วว่าของเรามันก็เป็นของเราอย่างเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่งามถ้าเราว่าอยู่ด้วยความพอเพียงประการสุดท้ายเนาะ3 ทุ่มแล้วจะน้อยเดียว6 นาทีประการสุดท้ายเพราะว่าให้รู้จักประมาณตนคนเฮามันต้องรู้จักประมาณตัวเก่านะถ้าเฮาบ่ประมาณตัวเก่าในป้าฮ้องว่ามันจะลำบากตัวเองอีแม่นั่นน่ะนั่งที่อนามัยจะมาพาไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เอานั่นแมะหน้าผากเนี่ยแต่มาภาพถามแม่เป็นยังเนี่ยเจ้าละปูนบ่นะแม่เป็นยังเป็นผู้สูงอายุหูแล้วว่าเป็นผู้สูงอายุอ่ะแล้วอีแม่เป็นยังถึงมาเนี่ยอีแม่เมยเป็นยังก็เมยหมอมาวัดไข้ได้38ไป2 ขีดวัดไข้หาตายยังน่าเป็นขีดเพราะว่า 38.2 เลยเนาะแล้วอีแม่ไปยะใดมาไข้แต่ไข้ว่าอีแม่โดนเขาจุโหมันยังมาบาปแตะบาปว่าจุคนเท่าไผ่มาจุอีแม่กรมอุตุนิยมวิทยากรมอุตุเจ้าแล้วมาจุอีแม่อย่างใดเปิ้นพยากรณ์อากาศบ่ใจกะแม่งเนาะก็มันจุอีแม่2 วันก่อนอีแม่นั่งฟังวิทยุมันบอกว่าคืนนี้ฝนจะตกปิ้นข้างข้าวอีแม่จะแผ่ว80บักเอ้ยหันสักเตอเนี่ยฝนตกปิ้นข้างข้าวอ่ะอีแม่ก็ไข่หันกับตัวเอ้ยมันไข่หันฝนตกไปข้างข้าวมาก้องอ่อยมาซุยอ่ะอีแม่ก็ไปแยงพอมันก็หันทีจะกำตกปะอีแม่ลาเก้าอี้ไปนั่งแงนพอมันไงนะพอละมันจะเป็นข้างข้าวอยู่จะมองปลายอ่ะหน้าบัดติ้มอองตายมีข้างข้าวสักโตนี่ตัวเฮ้ยบ่ะอีแม่ก็เมยก้าวบ่ะมันข้างข้าวคนละอย่างอ่ะอันเนื่องบ้างอันเนื่องบ้าตกบ้างหยุดบ้างนั่นคือข้างข้าว
ก็ถ้ายังโคศกนี่ยังแควนกะดงรอเรือเพื่อชัดอาตมาภาพนั่งฟังก็นึกว่าอยู่เขมรว่าท่านรองผู้กำกับการอีกกันนะรอเรือลากแล้วหมอกปากกลางสังขยอมบ่มาดึงบอกขึ้นคึกขึ้นแขกนี่สักอย่างฮะลองแตะรองว่าน้ำลายไปแห้งหมดฮะอันนี้คนเฮามาต้องประมาณเนี่ยต้องพินิจพิจารณาไปนับได้นับเชื่อสถาญาติโยมทั้งหลายเข้าก่อนท่านอาตมาภาพไปเทศในเชียงใหม่เนี่ยเปิ้นเป็นศพคนไทยลูกกรุงเทพมาอยู่บ้านเฮาแล้วเปิ้นตายแล้วพี่น้องลูกกรุงเทพมานั่งนี่บอกกองเทศเรียบร้อยแล้วเปิดแจกน้ำยาแต่เปิ้นใช้ขวดงามนี่นะไปใช้ขวดM100เนี่ยคนไทยอู้กับหลังธรรมะศพทางเหนือนี่ดีนะฟังเทศเสร็จแล้วแจกM100ด้วยมาอาตมาภาพกำลังจะไหว้ไปบอกให้มันว่ามาใช่M100เนี่ยบัตรตานชะกรรมจดบึกสงสัยเปิดไว้นานจืดไปหน่อยหรอก็แล้วขอบัตรลับกำนำหยาดขวดนั่นก่อนเถอะอันเนี้ยมันต้องพอบ้านพอเมืองพอเพื่อว่ามันเป็นอันอย่างศรัทธาญาติโยมดังหลังนี่ฉะนั้นเนี่ยพอหูจักพอประมาณอาตมาภาพก็จะหูจักพอประมาณนะมาใช่อย่างแมงตอมหัวแต่นะเพราะนั้นไฟมันมีนี่เนี่ยแล้วก็หอเนี่ยไฟเนี่ยก็ยังมาเอาสูงเห็นหน่อยไปใหญ่ก็พัดลมก็มีเนี่ยจัดดีมันหวนมันฮ้อนกับหัวทีเดียวได้ประเดียวเนี่ยพอแล้วกระหม่อมอุ่นจุนรุ่นกระหม่อมเขาจะพอฮ้อนหมดอะกลางหลังเขามีก็เหือมาเดียวเนี่ยแล้วฮ้อนมาเต้าใดนะเมงนี่กะมันมาต่อนี่มันก็ตกใส่เนี่ยมันตกใส่หัวตู้นะตรงนั้นตรงนั้นว่าตรงนี้พอดีเลยอ่ะแมงอื่นไม่เป็นไรนะอาตมาภาพกลัวแมงแกงเนี่ยแหละแมงแกงอ่ะแล้วมีเตื้องหนึ่งมาแล้วกะมีเตื้องหนึ่งอาตมาภาพกำลังจะขึ้นนะโมกำลังอ้าปากแมงแกงบอกจะทดเข้าปากจะทมขว้างกว่าอายศรัทธาชาวบ้านนั่งพอไปบ่ฮู้กี่คนยัยใดลืนนะกันมันหายใจนะมันกิ่งแมงแกงดึงสดโอ้โหดังโพ่ผ้านะโอ้ยเขาดึงใครกลัวนะแล้วอย่ามาเต้าใดนะแมงเม่าศรัทธาถ้าจับโกนหัวไม้ซ้ำหายถ้ามันได้ตกบนหัวสัก3 ตัวแล้วมันเอาปีกออกเลยนะมันจะมาแตกแถวเตียวด้วยกันอย่าไปเดินพาเลทละอ่อนนี่ต่ำตาแรกแตกต่ำวนอยู่บนหัวตู้เนี่ยใช่ไปเคยหันแมงเม่าแตกแถวพวกเอามาเตียวด้วยกันนะทำไมเป็นน้ำหูน้ำตาบ่เนี่ยอันนี้ดีนะเดี๋ยวจะยั้งแล้วนะท่านลองเนาะฮ้อนขนาดประเดี๋ยวเนี่ยบนหัวเนี่ยอุ่นจุลุ่นนะถ้าเป็นใครให้อย่าฟักละนั่นนะก็ฝากศรัทธาญาติโยมเฮาท่านทั้งหลายกันเอาไว้ว่าเฮามาเนี่ยเพื่อให้รู้ตัวเดียวแล้วแตกกระแหนงออกไปรู้จักการให้ลดความตระหนี่ทีเหนียวรู้จักการรักสามัคคีปรองดองกันรู้จักการพอไม่ฟุ้งเฟ้อไม่เพื่อเฮาว่าไม่โลภไม่เอาของอื่นมาเป็นของเฮาแล้วก็รู้จักประมาณในตัวเก่าเนาะศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายเพราะจบฮ้อนหน้าดำกอมงอมเหรอกะเพราะยังบ้านผีสิงนี่โอ้โหถ้าปิดไฟมันอย่าต้องไฟเนี่ยมันกันน่ากะโอ้แต่เฮาเปิงใจนะเพิ่นมาอันจุดไฟนะเนี่ยท่านเนี่ยก็เนาะโอ้เจ้าธรรมดาเนอะเนี่ยเพิ่นต้องคาถาด้วยนะเพิ่นให้เลี้ยงกุมารทองแล้วเพิ่นเปิดไฟแต๊กอันนี้เพิ่นของว่าไฮเทคเนาะเพิ่นนานเนาะนี่เพิ่นนานวัดทหารมาเดียวเนี่ยยังมาสีฮึกล่ำเดือนั่งท่านี่เตรียมพร้อมไปท่าดำวัดจ้ะอันเนี้ยเราดึงเตะม่วนเนี้ยจันหาเนาะเซลกันไปเซลกันมาตู้เจ้าเขาก็มากล้าเซลนักเพราะว่าอย่างยอดสั่งอยู่ไล่ตู้เพเดี๋ยวเซลไปเพิ่นล้นออกกับแนนกำแผ่นนี่เขาเนี่ยแย่เลยนะจันหาญาติโยมนั่นแหละช่วงนี้ก็ระมัดระวังเนอะถ้าลองได้ข่าวก็ยิงกันตายที่ป่าซางอ่ะรอนอายุ15
เดี๋ยวอาตมาภาพกลับก็จะไปเส้นนั่นนะหลวงพ่อขอค่าเชียงภัยด้วยนะฮะจำได้แล้วกะไม่แน่นะมันยังอื่นยังเหลืออีกเยอะนะขนาด15ยังตายแล้วตุจะไปเหลืออะไรดังนั้นเราต้องไปเบิกค่าเสี่ยงภัยที่หลวงพ่อวัดสังขยอมค่าเสี่ยงภัย เอาที่นี่นะอุตส่าห์ก็งอกหัวใช่ไหมเอาท่านลองไปส่งนี่เป็นการพิงมาส่งท่านลองไงมอกะส่งกันไปส่งกันมาอยู่5 รอบเซลท่านมาได้เนาะกลัวท่านรับมาได้เนาะดังนั้นขอโนโมทนาไม่ได้ชื่อพระสักคนแต่ท่านเตะมาเป็นชั่วโมงล่ะเจ้าภาพการเตะเจ้าภาพที่1นางสาววลัยพันธ์โยธาราช2นางสาวอรวรรณเนาะหรือว่ายมหนูโยธาราช3นายบุญเลิศนางคำมลแสนคำ400 ตรีพิชัยนางจุฑามาศพับพุ่ม5ป้านานอินสมเตปิน6นางสุพินศักรุ่งพงษากุล7นายธนากรนางจันเพ็ญสุราตะโกดูสุราตะโกกันนะท่านเนี่ยบอกสัมภาษามิตรไปหากำเนิด8นางจินดานายพิสันอุทัยนายศรีทนนางประทุมชัยชนะ9แม่คำอ่อนชัยวัน6สถาจากคลื่น FM 104.5 วัดฝ่ายหิน 96.0 วัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพพ่อครูวันลบนามวงผมฟังอยู่กะไปแกนมันไหนหรอนี่ก็เตียวคือเตียวหล่องกับยำหูเนี่ยให้กินน้ำขิงนักนี่ปนมาเสิร์ฟได้ยังเขาดึงบะขินเขากลัวเป็นเดี๋ยวเตียวขึ้นเตียวหล่องเนี่ยฮะก็ถ้าอย่าผสมในสักอย่างนะฮะลองยับตรวจเยี่ยวกันเด้อ11คุณจินตะสุพางคุณสุรีพรหวังทรัพย์ทวีเนาะก็ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพการเทศน์ในค่ำคืนนี้ในเมตตาหลวงพ่อพระครูสถิตธุราธรจังหวัดวัดสันขยอมและคณะศรัทธาอุปถัมภ์วัดสันขยอมหมู่ที่8บ้านสันขยอมบ้านเด่นสันขยอมแล้วก็บ้านจัดสรรทุกบ้านทุกหลังคาเรือนที่ได้มาฟังพระธรรมเทศนาในค่ำคืนนี้กาเลนะธรรมสวนังการได้มาฟังธรรมตามการเอตัมมังกะละโมตตัมมันติก็ย่อมเป็นอุดมมงคลอย่างยิ่งอันใดที่เป็นข้อคิดข้อธรรมก็น้อมนำเอาไปใจก็คือ1รู้จักการให้2รู้จักการรัก3รู้จักการพอและก็4รู้จักการประมาณตนเอาไปประยุกต์ใจกับตัวตนของเฮาอันใดที่เป็นปกิณกะธรรมเฮาก็เอาเป็นธรรมะยอมจิตยอมใจไผ่ใครฟังอาตมาภาพด้วยธรรมะแบบนี้อาตมาภาพไลฟ์สดทาง Facebook พิมพ์เข้าไปพระครูปลัดธนงในชื่อเก่าอาตมาภาพก็เป็นภาษาไทยเนอะพิมพ์เข้าไปเตอะพระครูปลัดธนงปะอาตมาภาพทุกคืนตั้งแต่20:50จนถึง20:30เนาะเป็นธรรมะบะแลมแต้มแตะยะมีลุงใจมีไอแสมตัวดังนั้นก็ขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมเฮาท่านทั้งหลายก็ขอปั่นจกปั่นใจให้กับศรัทธาเฮาทุกท่านจงได้อยู่ดีมีสุขอันประกอบไปด้วยกายิกสุขเจตสิกสุขและสัพพวสุขต่างปวงจงบังเกิดมีทุกประการรับประทานแสดงพระธรรมเทศนาเนี่ยมันแบบจี้แน่ไปเหี้ยอ่ะมันจะมาใกล้ทิกๆฮะเอาใส่ยิ้มดังใดก็ได้นะปากบ่เบี้ยวอ่ะเนาะอะไรนะหาแล้วอย่านะถึงไหนล่ะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนามาก็หันว่าพอสมควรแก่เวลาขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่าอีเอวังก็มีด้วยประกาศนี้สาธุสาธุสาธุท่านอาจารย์ครูบาธนงในเมตตาเทศนาธรรมในคืนวันนี้ถือว่าเป็นสาระธรรมที่เราฟังแล้วเป็นที่เราเมาเอาใจแก่บรรดาคณะสัตยาญาติโยมสาธุชนทุกท่านเราได้รับฟังพระธรรมเทศนาที่ไม่เคยได้ยินนะฮะก็ถือว่าวันนี้เราได้รับน้ำธรรมคำสั่งสอนจากท่านอาจารย์พระครูวิโรจน์ ชิยาภรณ์หรือว่าครูบาธนงเจ้า
จากวัดโบสถ์น้ำดิบอำเภอป่าซางจากวัดละปูนเป็นที่ติดอกติดใจก็จะมีโอกาสจะได้นิมนตนาการเปิ่นได้มาเทศนาธรรมในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ในเตือนหน้าก็นะถ้าเตือนหน้านี่มนต์มาก็พอตัวอย่างนี้เนาะ ได้ วัดป่าแห่งสารานิ่งสถาบันธรรมได้จะติดหมดไปในแต่ละครั้งนะเป็นที่ถูกอกถูกใจนะครับในวันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นบุญกุศลที่คณะสถาญาโยมสาธุชนทุกท่านให้ฟังในคืนนี้นะครับเริ่มรับจากนี้ไปก็จะได้น้อมถวายจตุปัจจัยในธรรมนะครับเบื้องต้นบูชาพระพุทธพระธรรมก่อนอันเป็นธรรมเนียมพิธีปฏิบัติของทางบ้านเฮานะครับจึงขอเชิญคุณไพรวันมูลสิริได้ที่ฐานจิตน้อมถวายปัจจัยบูชาพระพุทธบูชาพระธรรมเบื้องหน้าองค์พระประธานนะครับประจำโดมพิธีการงานเข้ายถาสันติกรรมครับขอเชิญครับขอเชิญคุณพี่ไพรวันมากกว่าครับมาแล้วนะครับเชิญครับอุบาสิกาได้เชิญครับคุณไพวันมูรศรีอุบาสิกาประจำวัดสันขันยอมนะครับคณะสัตยาโยมทุกท่านประนมมือขึ้นพร้อมกันเน้อประเคนกันพระพุทธพระธรรมเดี๋ยวปิกไปคืนนี้จะไปเปิด Facebook เองเหรอพระครูประหลัดธนงเนี่ยหรอหันอยู่ได้ท่านอยู่กับประเคนเสร็จสิ้นแล้วจะได้เจอท่านกับพี่นั่งรับรองเดิมนะครับลำดับจากนี้ไปประเคนจตุปัจจัยทำปูจากันเต้ที่ปฏิสถานตั้งไว้ณเบื้องหน้าท่านอาจารย์พระครูวิโรจน์ชิยาพรหรือว่าท่านพระครูประหลัดธนงนะครับจึงขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทธเนศพิบูลเกียรติท่านรองผู้กำกับการสถานีภูธรสันทรายอธิษฐานจิตน้อมถวายกันเทศเบื้องต้นประเคนปัจจัยก่อนนะครับที่ตั้งไว้บนขันสีแดงหลังจากนั้นประเคนวัตถุทยธรรมและทั้งหลังครับทั้งครับด้านหลังวัตถุทยธรรมเนี่ยมันเป็นแต่หมอฟักในขนาดตำรวจยังยกหมอแปะมันกินแห้งนะหมอฟักเนี่ยกับลำดับเราจากนี้ไปจะได้น้อมประเคนต้นกันเทศสถาหมู่8บ้านเด่นสังยอมนะครับซึ่งได้ปฏิสถานตั้งไว้ทางด้านขวามือของท่านอาจารย์พระครูประหลัดธนงนะครับซึ่งต้นกันเทศนี้ก่อนจะได้รวบรวมในการก่อสร้างยังศาลาปฏิบัติธรรมที่คณะสัตยาญาติโยมทุกท่านอาหารทั้งหลังพุทธนะครับคณะสัตยาหมู่8บ้านเด่นสังกยอมได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพกันเทศในคืนวันนี้ถวายหลวงพ่อไปเลยเนาะงั้นอันก็มาทีละต้นก่อนนะครับต้นที่1ขอเรียนเชิญพ่อหลวงรุ่งรัตน์พรหมจารีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8บ้านเด่นสังขยอมเชิญครับตอนที่2ขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจตรีวิรักษ์คำเชื้อจากสถานีภูธรสันทรายครับตอนที่3ขอเรียนเชิญท่านร้อยตำรวจเอกพรศักดิ์พรหมสุวรรณดีดอมประเคนครับท่านอาจารย์พระครูสถิตธุราธรปัจจัยทั้งมวลนี้ก็จะได้ก่อสร้างยังศาลาปฏิบัติธรรมนะครับซึ่งจะในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการตกแต่งภายในให้เรียบร้อยนะครับเมื่อตกแต่งภายในเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็ประมาณปีหน้าจะได้มีไปหลวงใหญ่3 คืน 4 วันนะครับต้นที่4ต้นที่3ครับท่านร้อยตำรวจเอกพรศักดิ์พรหมสุวรรณดีเชิญครับมากกว่าครับมากกว่าครับขอเชิญคุณนายแทนนะครับคุณนายท่านร้อยตำรวจเอกพรศักดิ์พรหมสุวรรณดีครับเชิญครับต้นที่3นะครับคุณนายก็คุณนายนอมประนอมพรหมสุวรรณดีเชิญครับ
ชิญเลยครับต้นที่สี่ขอเชิญพ่อหลวงมานะนาวีที่ครับพ่อหลวงมานะนาวีและต้นที่ห้านะครับต้นที่ห้าของขอเชิญคุณแม่จุฑามาศวิไลทับพุ่มนะครับอันนี้เป็นต้นกันเทศคณะสถาหมู่8บ้านเด่นสังขยอมนะครับต่อไปก็เป็นคณะเจ้าภาพนะครับถึง11ต้นนะครับก็ขอเรียนเชิญดังต่อไปนี้คณะสถาหมู่8นะครับได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพกันเทศนะครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับบ้านเด่นสังขยอมหมู่8ได้ปัจจัยกันเทศอยู่จำนวน 13,360 บาทนะครับสาธุนะครับ 13,360 บาทสาธุสาธุสาธุลำดับต่อจากนี้ไปขอเชิญเจ้าภาพต้นกะทิต้นกันเทศ10ต้นดังต่อไปนี้นะครับต้นที่หนึ่งขอเชิญนางสาววลัยพันธ์โยธาราชเจอเลยครับนางสาววลัยพันธ์โยธาราชต้นที่หนึ่งต้นที่สองขอเรียนเชิญนางสาวอรวรรณหรือว่าคุณหนูโยธาราชเรียนเชิญครับคุณหนูครับอีป้อมาแทนเชิญอภัยพุ่นน่ะอภัยพุ่นน่ะมาเลยครับมาแทนคุณอรวรรณครับเชิญครับต้นอะไรต้นฮะต้นของคุณอรวรรณก่อนนะครับต้นที่3ของคุณพ่อบุญเลิศคุณคำมูลแสนคำอันนี้ของอีพ่อเลยครับพ่อไปเคเลยเนี่ยต่อไปต้นที่4ครับท่านร้อยตรีพี่ชัยคุณจุฑามาศพับพุ่มอันนี้ต่างหากของเปิ้ลต่างหากอันนั้นต้นบ้านเปิ้ลอันนี้ของเปิ้ลเปิ้ลมีอย่างนี้เหรอขอเชิญท่านร้อยตรีพี่ชัยคุณจุฑามาศพับพุ่มท่านคุณจุฑามาศมาเลยต่อไปต้นที่5นะครับของพ่อนานอินสมเตปินหรือว่านานเจ๊สีมณีเจ๊แสงเพิ่นมาได้มาเลยก็ขอเชิญแม่ครูสุรพีนอแก้วได้ไปเขียนแทนพ่อนานเจ๊สีมณีเจ๊แสงครับพ่อนานอินสมเตปินชื่อแต่เพิ่นอันนี้เป็นต้นที่5นะครับจะเลยครับต่อไปต้นที่6นะครับขอเชิญคุณสุพินศักดิ์รุ่งพงศกุลคุณแม่สุพินศักดิ์รุ่งพงศกุลต้นที่6นะครับต้นที่7ขอเชิญคุณท่านนากรคุณจันเพ็ญสุราตะโกมาก็ไม่มาเอาตัวแทนครับผู้หลวงแทนกรรมต้นที่8มาแล้วมาต้นที่8ขอเชิญคุณจินดาคุณพิสันอุทัยมาก็ไม่มาไม่มาไผ่แทนลูกแทนกรรมต้นที่9ขอเชิญแม่คำออนชัยวันมาแล้วอีแม่เปิ้นโหต้นที่9เนอะคุณแม่คำออนชัยวันต้นที่10คณะศรัทธาจากคลื่นวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินและ FM 96.0 วัดพระธาตุดอยสุเทพขอเชิญคุณพันเทพจินาธีรโรจน์ครับประเคนแทนกรรม
และตนที่11นะครับ คุณจินตะสุพางค์คุณสุรีพรหวังทรัพย์ทวีขอเชิญท่านผู้อำนวยการฉัตรพงศ์บ่อแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสังกัญยอมประเคนแทนครับและก็ขอเชิญมอบปฏิการะแก่อาจารย์พิธีกรผู้ประกอบพิธีการนะครับขอเชิญคุณรัตนาคุ้มวงครับมอบปฏิการะแก่มคณายกพิธีกรต่อไปศรัทธาหอด้านทั้งหลายได้เตรียมนำหยาดเนอแล้วก็จะได้เตรียมฮับปอนเป็นลำดับไปยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมเมจันโตสะเพปุเรนโตสังกปาจันโตปนะระโสยะถามณิโจติระโสยะถารัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยะเตจาสาจยตุภวังจยมังกลังจยโสธีภวันตุเตสปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสนิจจังวุธาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวราตันตุอายุวันโนสุขังปะลังธรรมเตสนะตานังตานะนิปานังปาระมังสุขาสาธุสาธุสาธุครับเรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำหยาดน้ำแบบพื้นเมืองพร้อมกันนะครับอิตังทานากัมมังเนปานาปัจจยโยโหนตุโนเนจังเอตังศีลกัมมังเนปานาโหนตุโนเนจังเอตังปาวะนากัมมังเนปานาปัจจยโยโหนตุโนยังกินเจกุสาลังกตาสัพเพหิกาเตหิกาตังปุญญังโนอนุโมตันโตสุนันโตเตวะอาสัมมิงทานเนอธิคาตาดิคายุกาสัตตาโหนตุสัพพะสัตตานังสุเกริหาลันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุตุขะปะมุญจันตุสัพเพยัตตากาปะมุญจันตุสัพเพอายาตากาสุขิตาโหนตุตุขะปะมุญสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุตุขะสัพเพนาคาตาสุขิตาโหนตุตุขะปะมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุตุสัพเพอาจาริโยปัจจยาสุขิตาโหนตุตุขะปะมุญจันตุสัพพะสัมปตินังสามิชันตุโวครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้หันหน้าไปตั้งรูปเหมือนหลวงพ่อท่านพระครูโอภาสวิหารกิจเพื่อกล่าววันทาน้อยพร้อมกันนะครับวันตามิพันเตสัพพังอปาราทังคามาทะเมพันเตมะยังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากะตังปุญญังไมหังทาตัพพังสาธุทุอนุโมทามิ
วันตามิพันเตสัพพังอปาราทังคามาทะเมพันเตมะยังกะตังปุญญังสามินาฟังสาธุทุอนุโมทามิอายุวันโนสุขังปะลัง สา ตุสาธุสาธุการแสดงพระธรรมเทศนาโดยท่านอาจารย์พระครูวิโรธชิยาพรหรือว่าครูบาเจ้าทนงนะครับจากวัดโบสถ์น้ำทิพย์อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนในงานเข้าปริวาสกรรมหรือว่ายถาสันติกรรมของวัดสังกยอมในภาคค่ำวันนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นพิธีการลงแต่เพียงเท่านี้นะครับในนามของข้าเจ้าภาพก็กราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านอาจารย์พระครูวิโรธชิยาพรหรือว่าครูบาเจ้าทนงที่ได้โปรดเมตตามาแสดงพระธรรมเทศนาในคืนวันนี้พร้อมกันนั้นก็กราบขอบพระคุณพระสงฆ์ทุกรูปท่านอาจารย์พระครูอดุลวรปัญญารองเจ้าคณะตำบลหนองจอมนะครับพระสงฆ์ดังนั้นพร้อมกันนั้นขอกราบขอบพระคุณท่านพันตำรวจโทธเนศวิบูลย์เกียรติท่านรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสันทรายอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ขอบพระคุณท่านคณะสภาสาธุชนญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วมในการสดับพระธรรมเทศนาในคืนวันนี้งานเข้ายถาสันติกรรมนะครับของวัดสังกยอมของเราในคืนวันนี้ก็เป็นคืนที่4ก็เป็นนันเสร็จสิ้นพิธีการลงนะครับก็ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะฮะทีนี้ก็มีโรงทานนะครับโรงทานที่จะออกนี่คณะสถาญาติโยมหลังจากที่เราได้รับฟังพระธรรมเทศนาอิ่มใจแล้วนะครับอิ่มใจวันนี้เขาอิ่มใจอิ่มอกอิ่มใจคืนนี้จะต้องมีคนเป็นนอนกั้งไข้หัวคืนหุ่งแน่นะครับนอกแล้วเขาจะอิ่มอกเขาจะอิ่มกายนะครับก็จะมีโรงทานอยู่เป็นบางโรงนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยวันพรุ่งมาเจ้ามากันเจ้านะครับตีสี่พระสงฆ์ที่เข้ายถาสันติกรรมนะเพื่อนจะลุกขึ้นมาแล้วก็จะมาทำวัดเจ้านะครับเขาก็จะได้ฟังด้วยเจ้าเพื่อนทำวัดสวดมนต์เจ้าหลังจากนั้น6 โมงเขามาพร้อมกันในที่วัดสังกยอมที่นี่นะครับเพื่อที่จะได้ถวายพระทหารเจ้าแก่พระสงฆ์ก่อนหลังจากนั้น7 โมงพระสงฆ์จะออกบิณฑบาตเอาก่อนใส่บาตรพระสงฆ์นะครับจำนวนพระสงฆ์พิธีที่เข้ายถาสันติกรรมเนี่ย14 ตน10 จะตายก่อน10 จะตายก่อนใส่บาตรกันไหมครับว่าไหว้พระหับศีลตุเจ้า21 ตนเจริญพระมนต์สืบโหราชตาพอหลังจากที่เจริญพระมนต์สืบโหราชตาเสร็จแล้วปุ๊บตุเจ้าก็จะออกขับบิณฑบาตบิณฑบาตเสร็จปุ๊บเอาก็มาถวายจตุปัจจัยเทธรรมแด่พระเจ้าพระสงฆ์จำนวน21 รูปหลังจากนั้นเขาก็จะได้สุมาด้วยเจ้าก่อนนะครับสุมาด้วยเจ้าเพื่อนเขาว่าขอกระมาเพราะว่าด้วยเจ้าเพื่อนมานอนบ้านเฮานะครับ14 ตนมานอนบ้านเฮาเนี่ยบางทีเขาอาจจะล่วงล้ำกำเกินเพื่อนทางด้านกายว่าจะใจได้เล่ากวนเพื่อนอย่างที่ท่านอาจารย์ประเทศในกี้นะครับเพื่อเป็นบาปเป็นกรรมเขาก็จะสุมาเพื่อนก่อนเขาสุมาก่อนแล้วปุ๊บก่อนด้วยเจ้าก็จะออกกรรมละสาธุครับผมครับผมในนามพระเจ้าพระสงฆ์วัดสันขยอมขอบคุณอนุโมทนากับคณะสถาญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาร่วมในงานเข้าโสสานกรรมณที่วัดสันขยอมแห่งนี้วันพรุ่งนี้จะไปลืมเด้อพระเจ้าพระสงฆ์จะได้ออกกรรมนะพากันมาใส่บาตรกันนักวันพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์เด้อคณะสถานั้นก็ขออ้างเอาคุณพระรัตนตรัยทุกสิ่งทุกอย่างคือปกปักรักษายังตัวของคณะสถาญาติโยมคือมีอายุวันนะสุขภระในการเดินทางโดยปลอดภัยกับคู่คนเนอ
สาธุขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อครูบามนนะครับเนาะท่านไหมครับครูบามนนะครับหลวงพ่อได้พระครูสดิธุลาธรนะครับที่อนุโมทนาขอบคุณคณะสถาญาติโยมทุกท่านนะครับวันพรุ่งนี้เป็นเรื่องเนอะเหมือนเดิมนะครับกิจกรรมเหมือนเดิมเนาะเราได้มาปฏิบัติวัดถากพระเจ้าประสงค์ที่มาอยู่กรรมที่นี่นะครับจำนวน14 รูปเป็นเวลา4 คืนในคืนนี้พวกนี้เราก็จะได้ทำพิธีออกกรรมออกยถาสนิทกรรมนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เราก็จะร่วมกันในการที่จะตกแต่งภายในตกแต่งภายในศาลาปฏิบัติธรรมแห่งนี้จนแล้วเสร็จถ้าเสร็จปีนี้ตันก็จะมีพระหลวงปีนี้ถ้าบ่ตันก็ปีหน้านะครับเพื่อแล้วเสร็จทุกอย่างขอเรียนเชิญคณะกรรมการครับคณะกรรมการการเงินทุกท่านพ่อหลวงลุงรัตน์ขึ้นมานิกรรมมาเข้ามาเก็บอาจารย์ไพวันขอเชิญท่านอาจารย์ไพวันบุญสิริครับขึ้นมาคณะกรรมการการเงินขึ้นมาที่โดมพิธีการนิกรรมเขาจะได้เก็บยอดนะครับจะเก็บยอดเก็บไว้เป็นคืนเพราะว่าจะได้ในการที่รวบรวมจตุปัจจัยเหล่านี้ในการที่จะทำก่อสร้างหรือว่าปฏิบัติในการจัดเตรียมตั้งในนะครับขอบพระคุณท่านอาจารย์ธนวัฒน์นะฮะอาจารย์ธนวัฒน์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาวันนี้เพื่อนเป็นสถาวัดสักกะยอมเลยนะเพื่อนอยู่บ้านใกล้สักกะยอมนี่ก็คือนี้เพื่อนมาร่วมพิธีเลยขอบพระคุณครับอาจารย์อนุวัฒน์นะครับท่านอาจารย์อนุวัฒน์ศรีนวลนะครับอาจารย์ดร.อาจารย์อนุวัฒน์ศรีนวลนี่นะจากเพื่อนรู้จักกันแล้วนั่นน่ะเพื่อนมาดูคือสถาเขาอะไรครับเชิญอาจารย์ขอบคุณครับอาจารย์ครับวันพรุ่งนี้มีเวลาเดินเชิญนะครับเนี่ยคณะกรรมการการเงินครับพ่อหลวงเนาะดูแลครับคณะสถาญาติโยมก่อนจะปิกบ้านนะครับทำบุญก่อนก็ได้เนี่ยทำบุญก่อนก็ได้นะทำบุญในการที่ร่วมบริจาคปูจานะครับปูจายังเป็นเจ้าภาพเนาะเจ้าภาพเนี่ยต่างๆได้รับบิณฑบาตมานะครับที่จะใส่บาตรพระเจ้าประสงค์มันผู้ไม่เจ้าตั้งวัดของเฮาก็มีอาหารรับบิณฑบาตจัดเตรียมไว้ให้เนาะก่อนที่จะปิกบ้านปิกจองนะครับก็เจอร่วมทำบุญก่อนนะครับร่วมทำบุญก่อนสำหรับคณะสถาที่เป็นเจ้าภาพบรรพุกก็คือมาประเคนนะครับประเคนจตุปัจจัยก็ขออนุโมทนาบุญนะครับคณะสถาเจ้าภาพก่อนที่จะปิกบ้านปิกจองจะขอเชิญร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพในการที่รับสังฆทานนั้นพรุ่งนี้พระสงฆ์จำนวนถึง21 รูปพระสงฆ์จำนวน21 รูปนะครับที่จะได้เมตตามาเสื่อเจริญพระพุทธมนต์สืบโหราชตาหลวงขออนุญาตนะครับอนุโมทนาบุญเนี่ยเขามีโรงทานนะครับขออนุโมทนาบุญกับคุณรัชนีอนันต์ประดิษฐ์นะครับเป็นเจ้าภาพกระเบื้องจำนวน300 บาทเพื่อที่อุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณศรีทวนอนันต์ประดิษฐ์นะครับแล้วก็เจ้าภาพบรรพุกที่จะฮับเป็นเจ้าภาพในการถวายก็ญาติโยมท่านใดที่ยังจะเป็นเจ้าภาพนั้นรับวัตถุรับอุปกรณ์ต่างๆนะครับบอกว่าจะเป็นลูกกงระเบียง50 อันเนาะที่เราจะได้ประดับยังศาลาปฏิบัติธรรมนะครับไม้เจรไน9 อันนี่หรอสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับเราได้กราบนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์จำนวน21 รูปจะได้โปรดเมตตามาเจริญพระพุทธมนต์สืบโหราชตาหลวงในวันพรุ่งนี้นะครับก็มีหลวงพ่อพระกุยพระศรีละสังวรรองเจ้าคณะอำเภอสันทรายวัดสันทรายมูลท่านอาจารย์พระครูวินัยสารโสภิตเจ้าคณะตำบลสันทรายน้อยสันพเนศวัดสันสลีพระปรัตนูธรรมทินโนรองเจ้าคณะ
รองเจ้าวาดวัดสันทรายมูลสันทรายพระอาจารย์ชัยวิทย์ธรรมรัตโตวัดระตุ้มสันทรายพระประรัตสานิสริปัญโยวัดแม่ย่อยหลวงสันทรายพระประรัตปราโมทย์ปัญญาปฏิโปวัดโจสังวรรามสันทรายสอง1 2 3พระครูวิบูลย์ศิลาพินันท์วัดแม่ขาวอำเภอสันทรายพระครูใบตีกาบุญศรีทิตะปัญโยวัดสันพระเนตรสันทรายพระครูสังฆรักษ์จิระพงศ์จิตตะสังวโรวัดสันสลีพระครูสังฆรักษ์กิติทินิทัศกิติโสภณเมธีวัดสปุ่งน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนพระครูสังฆรักษ์กิติวัดอาภางกโรวัดสันทรายมูลสันทรายพระอธิการธนูอินทปัญโยวัดหนองตะคำอำเภอสันทรายพระมหานัทนันท์คัมภีระนันโทวัดฟ้ามุ้ยพระมหาศิรสิทธิ์ทัศนีโยสันทรายพระสงฆ์วัดพระเจดีย์สันทรายพระสงฆ์วัดสันขยอมพระสงฆ์นะครับสามเณรวัดสันขยอมนะครับรวมแล้ว21 รูปที่จะได้โปรดเมตตามาเจริญพระพุทธมนต์สืบโหราชตาหลวงในงานออกยถาสันติธกรรมในวันพรุ่งนี้เราก็จะเริ่มนะครับตั้งแต่เวลา6 โมงเป็นต้นเวลา6 โมงเช้านะครับ6 โมงเช้า6 โมงเช้าก็จะได้ถวายพระทหารเจ้าแก่พระเจ้าพระสงฆ์สามเณรจำนวน21 รูปหลังจากนั้นพระเจ้าพระสงฆ์สามเณรจำนวน21 รูปก็จะเจริญพระพุทธมนต์สืบโหราชตาหลวงให้แก่คณะสัตยาญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมพิธีนะครับและหลังจากนั้นพระเจ้าพระสงฆ์ก็จะออกรับบิณฑบาตออกรับอาหารและบิณฑบาตแล้วก็จะได้ถวายจตุปัจจัยแทนธรรมแด่พระเจ้าพระสงฆ์จำนวน21 รูปเสร็จจากนั้นแล้วพระสงฆ์อนุโมทนาหลังจากนั้นคณะสัตยาญาติโยมก็จะได้ขอสุมาพระมหาเถรานุเถระทุกลูกที่เพิ่นมาเข้ากรรมอยู่วัดเฮาเพื่อที่จะมาคือเป็นอกุศลกรรมที่จะติดตัวนะครับติดตัวคณะสัตยาญาติโยมที่อาจจะล่วงล้ำกำเกินเนาะอาจจะได้ล่วงล้ำกำเกินเนาะได้อู้ที่ยำที่ดำที่สูงนะครับก็เลยก็ต้องสุมาขอขมากรรมเสร็จหลังจากนั้นแล้วก็ขอขมากรรมเรียบร้อยก็เป็นการเซตพิธีในการออกโสสาออกยถาสันติกรรมนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ไปจะเป็นเจ้าภาพสังฆทานเนี่ยชุดละ 2,000 ถวายพระเจ้าพระสงฆ์นะครับก็ยังมีเวลาอยู่นี่ปิกบ้านปิกจองกันก่อนเนาะที่ไปวิจารณ์ก่อนพรุ่งนี้เจ้ากับมาป้ายกันเหมือนกรรมสังฆทาน21 รูปชุดละ 2,000 บาทมีกันเต้ทำ4 กันกันละ 3,000 บาทนะครับก็ขอเรียนเชิญนะฮะครับก็พอสมควรแก่เวลาหมดเวลาวันนี้นะครับก็ขออภัยนะครับสำหรับประชาชนหรือว่าชาวบ้านที่อยู่ละแวกบริเวณวัดสันขยอมนะครับที่บางทีเสียงอาจจะรบกวนในการพักผ่อนของทุกท่านเนื่องจากว่าเป็นงานบุญงานกุศลนะฮะพรุ่งนี้ก็จะเสร็จสิ้นละท่านใดก็ถือว่าอนุโมทนาบุญกันแล้วกันนะครับเป็นเสียงสวรรค์ที่ทุกท่านได้รับฟังเป็นเวลา4 คืน 5 วันก็เป็นเสียงสวรรค์ที่จะทำให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้รับฟังอย่างเสียงสวรรค์แห่งนี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณท่านรองครับ